สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้จะติดตาม 2 ประเด็นใหญ่ๆเลยนะครับเอาประเด็นแรกก่อนนะครับประเด็นภายในบ้านของเราเองนะฮะนั่นก็คือการโกงสอบนะข้าราชการท้องถิ่นนะฮะครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีความชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก1ระดับนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าเขาโกงกันอย่างไรเพราะมันมีข้อมูลนะจากคนที่อยู่ในห่วงโซ่นี่แหละครับมาอธิบายให้ฟังว่าเขาโกงกันอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญนะฮะนอกเหนือจากการโกงแล้วยังมีการยิงกันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เรารายงานไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับมีการไปยิงขู่หลังจากที่มีการจ่ายเงินไปเพื่อที่จะสอบให้ผ่านปรากฏว่าจ่ายเงินไปแล้วนะครับ300,000 กว่าบาทไม่ผ่านนะฮะก็ไปขอเงินคืนไม่ได้เงินคืนยิงเลยฮะคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับเดือดร้อนกันทั้งประเทศเพราะว่าประเด็นนี้มีผู้สมัครนะ400,000 กว่าคนจริงๆอัตราแค่ 6,000 กว่าคนนะครับคนที่สอบผ่านเองก็มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับเขาอ่านหนังสือใช่ไหมเตรียมตัวกันหนักสุดฤทธิ์นะฮะหวังจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นแต่สุดท้ายต้องมาติดร่างแหไปกับขบวนการทุจริตเสียอย่างนั้นล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับคณะกรรมการกลางต้องมีมติไฟเขียวให้มีการรายงานตัวบรรจุตามเดิมก่อนนะฮะบรรจุตามเดิมก่อนนะครับในวันที่1 กรกฎาคมนี้แล้วค่อยตามเช็คบินเพิกถอนสิทธิ์คนโกงย้อนหลังหมายความว่าอนุมัติไปก่อนนะผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คบินค่อยสอยที่หลังภาษาชาวบ้านนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องในบ้านเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วนะตอนนี้ส่วนเรื่องนอกบ้านคุณผู้ชมครับอันนี้ต้องติดตามแล้วนะครับคนนี้ฮะฮุนเซนขนทัพบิ๊กข้าราชการบินด่วนไปไหนครับไปจีนครับในช่วงเวลาเดียวกันนี้ทหารกัมพูชาเปิดฉากซ้อมรบผสมร่วมกับจีนครับขนยุทโธปกรณ์หนักทั้งรถถังยานเกราะปืนเครวมถึงการฝึกจู่โจมทางอากาศอย่างดุดันมิหนำซ้ำนะครับยังมีการจำลองซิมูเลเตอร์นะครับฝึกบินโดรนครับโดรนที่ติดจรวดทำลาย F-16 ครับเขาฝึกนะฮะแต่เป็นซิมูเลเตอร์มันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าร่วมเจาะลึกทุกประเด็นร้อนกับแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับขออนุญาตแนะนำสุภาพสตรีก่อนนะครับคณะเศรษฐศาสตร์นะฮะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับดร.ชิตตะวันชนะกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมสุภาพบุรุษทั้ง2ท่านนะครับท่านหนึ่งเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับและนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับผมขอไปเรื่องร้อนๆในประเทศของเราก่อนสั้นๆแล้วเดี๋ยวจะไปแตะกัมพูชานะฮะจริงๆทั้ง3ท่านพูดถึงเรื่องของประเทศได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเชื่อว่าต้องติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอาจารย์พูดได้เพราะว่าเศรษฐศาสตร์ก็ต้องศึกษาเรื่องของเงินเรื่องของตัวเลขนะฮะอันเนี้ยมันทำลายเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจบ้านเมืองเราขนาดไหนนะฮะเรื่องของการทุจริตนะครับคุณผู้ชมครับเอาละหลายคนสงสัยนะว่าคนที่ใส่ชุดสีกากีนั่งแก้กระดาษคำตอบที่สแกนเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เมื่อวานเนี่ยที่เราเปิดไปเนี่ยเขาแก้กันยังไงแล้วแก้เสร็จแล้วไปไหนผมเล่าให้ฟังสั้นๆภาพรวมนะฮะแขกรับเชิญของผมจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่างนี้ฮะมีหนึ่งในทีมงานที่ทำหน้าที่แก้คะแนนของบริษัทที่จังหวัดนนทบุรีเขามาเปิดเผยครับว่าเขาทำยังไงอย่างนี้ครับ เขาบอกขั้นตอนที่1เนี่ยต้นทางที่เป็นวงในนี่ต้องคนวงในอยู่แล้วใช่ไหมผู้การแต้มเนาะก็จะนำกระดาษคำตอบตัวจริงของผู้เข้าสอบทั้งหมดเนี่ยไปเข้าเครื่องสแกนเพื่อแปลงให้เป็นไฟล์ภาพดิจิทัลอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าเขาต้องทำอย่างนี้แน่เลยก็คือเซฟไฟล์เป็นไฟล์ดิจิทัลและมีการเซฟชื่อไฟล์เป็นเลขประจำตัวคนสอบรายคนดังกล่าวแต่ละรายไปจากนั้นก็มีการคัดลอกไอ้ไฟล์นี้แหละลง external hard drive hard disk และส่งให้ Messenger เนี่ยวิ่งตรงไปส่งที่ทาวน์เฮาส์ลับในจังหวัดนนทบุรีนี่คือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ครับหัวหน้าขบวนการก็คือเครือข่ายของนะฮะผอ.พอพานตอนนี้เขาก็พูดชื่อกันหมดแล้วนะครับผอ.พิชิตนี่นะครับก็จะส่งรายชื่อเหยื่อหรือลูกค้าแหมเรียกว่าเหยื่อได้ป่ะเหยื่อเหรอฮะโอเคบางคนอาจจะเป็นเหยื่อบางคนอาจจะเป็นลูกค้าจริงนะเพราะว่าใช้บริการ
ที่ยอมจ่ายเงิน 300,000 กว่าบาทถึง 800,000 บาทเนี่ยเข้ามาในกลุ่มไลน์ของทีมงาน โดยระบุชัดเจนว่าเลขประจำตัวคนนี้ชื่อนี้เท่านี้ต้องการให้ได้คะแนนเท่าไหร่กำหนดมาก่อนเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าไปพบหลักฐานว่ามีใบสั่งซื้อเนี่ยค้างอยู่ในไลน์นะฮะสูงถึง 3,000 รายชื่อ 3,000 รายชื่อนะฮะเอาแค่ถ้าคนละ350,000 3,000 รายชื่อนี่ก็1,000 กว่าล้านแล้วนะขั้นตอนที่ 3 ครับทีมงานที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ก็จะเปิดไฟล์ภาพกระดาษคำตอบของลูกค้าขึ้นมา แล้วเปิดคู่กับไฟล์ใบเฉลยข้อสอบจากนั้นใช้โปรแกรม Paint ซึ่งเป็นโปรแกรมวาดรูปพื้นฐานเนี่ยนะนำสีแดงไปจิ้มแต้มมาร์กเอาไว้ในข้อที่ถูกต้องตามจำนวนคะแนนที่ลูกค้าสั่งซื้อมานั่นหมายความสมมติข้อนี้เขาตอบผิดใช่ไหมฮะไอ้ที่ถูกต้องมันต้องเป็นสมมติมี1 2 3 4แล้วกันข้อที่ถูกคือ3เขาก็จะไปแต้มที่เลข3เนี่ยทำไปเรื่อยๆจนครบพอมาร์กจุดเสร็จนะฮะอันนี้ที่ผมบอกว่าทึ่งมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาจะเซฟไฟล์ใส่แฟลชไดรฟ์ส่งต่อให้ทีมงานอีกกลุ่มหนึ่งฮะที่มีความเชี่ยวชาญในการแต่งภาพโอ้โหลงทุนมากเลยผู้การแต้มอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ชิตวันและใช้โปรแกรมขั้นสูงลบรอยฝนดินสอ B2 ในข้อเก่าที่ผิดที่มันกาผิดอ่ะแล้วปรับแต่งแสงเงาของจุดที่ฝนใหม่ให้เนียนกริบไร้ร่องรอยอย่างลบราวกับว่าผู้สอบนั้นเป็นคนที่นั่งฝนข้อที่ถูกด้วยตัวเองจริงๆในห้องสอบตำรวจนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะอันนี้โทษนะครับถามผู้การแต้มก่อนเลยเซอร์ไพรส์ไหมประหลาดใจไหมที่มีการโกงก็ประหลาดใจเพราะเดิมเนี่ยเราต้องยอมรับการสอบเข้าราชการหรือสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโกงกันมานานแล้วสมัยก่อนเป็นไรไหมสอบแทนกันโอเคมีการจับได้เลยเด็กที่จุฬาโดนจุฬาธรรมศาสตร์ถูกออกมันเยอะแยะมากเพราะมาสอบแทนคนที่จะเข้าตำรวจทหารอะไรต่างๆมาสอบหรือรับราชการเพราะพวกนี้เก่งพวกนี้สอบแทนอันนี้สอบแทน2ขโมยข้อสอบเอาข้อสอบเนี่ยมาปล่อยให้กับคนสอบก็มีมายุคหนึ่งใช้เครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เห็นไหมสมัยก่อนเนี่ยเอาอิเล็กทรอนิกส์ฝังไว้แล้วก็คอยอ่านไปทางนู้นก็บอกมาบอกคำตอบซึ่งเดิมๆสมัยก่อนมีพวกนี้เราจำได้ไหมเขียนในกระดาษเขียนที่ขาเขียนอะไรทั้งหมดนะทุกวิธีทางแล้วตอนนี้มาใช้เครื่องมือสื่อสารแล้วตอนนี้หนักกว่าเก่าอีกมาใช้ระบบนี้จริงๆระบบเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เหมือนโกงข้อสอบในการทำนะแต่ผมว่ามันโกงผลสอบมากกว่าเอายังไงผมว่าคนที่มาทำข้อสอบเนี่ยผมว่ายังไงตอบถูกไม่ถูกไม่รู้อะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเขามาแก้ให้ผลสอบมาแก้ผลสอบดังนี้เขาเรียกว่าโกงผลสอบมากกว่าเพราะผมเชื่อว่าข้อสอบเนี่ยก่อนจะออกเนี่ยไม่รู้หรอกเพราะเขาระบบเขามีอาจารย์มานั่งออกข้อสอบมาอะไรกันข้อสอบแต่นี่คือผลนี่หมายว่าถึงอาจารย์ชิตวันทำยังไงไปนะให้ตอบผิดยังไงก็ผลสอบอาจารย์ชิตวันต้องได้เพราะว่าเขาไปแก้ที่ไปแก้ไงผลสอบไปแก้ผลสอบไม่เคยเจออย่างนี้ใช่ไหมฮะไม่เคยเจอหรืออาจจะมีมานานแล้วเราจับไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมไอ้นี่อาจจะไปจับแต่ไม่เคยได้ยินเพิ่งจับแต่มันไม่เคยได้ยินเพราะมันระบบคอมพิวเตอร์นี่มันอาจจะมีมาทำมานานแล้วก็ได้อาจจะหลายรุ่นแล้วก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันมาจับได้ตอนนี้จับได้เพราะอะไรเพราะเรื่องมันแดงไงให้เงินแล้วไม่สอบไม่ผ่านโดนบิดอะไรโดนบิดไปทวงก็มียิงกันมีอะไรต่างๆเนี่ยและบางคนที่เขาทำได้เนี่ยเขาคิดว่าเขาทำได้แล้วมันไม่ได้ไงเขาก็เลยต้องไปตรวจสอบเลยเรื่องมันถึงแดงไงเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดแดงขึ้นมาแต่ผมเชื่อว่าขบวนการนี้มันไม่ได้ไปทำหน่วยเดียวไม่ได้ทำกลุ่มเดียวมันต้องมีเครือข่ายมีที่อยู่เบื้องหลังเอาละใครจะอยู่เบื้องหลังข้าราชการหรือนักการเมืองอะไรต้องเกี่ยวเพราะทำได้อย่างนี้เงินขนาดนี้ผมไม่เชื่อว่าไอ้จ๊อกนี่มันจะทำหรอกโอเคถ้าท่านมีใหญ่กว่านี้ถ้าท่านเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวผมจะถามท่านแล้วเดี๋ยวยังไม่ต้องการคำตอบตอนนี้นะครับท่านเชื่อว่าเราจะสาวถึงผู้บงการได้ไหมหรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังนัมเบอร์วันได้ไหมหรือว่าท็อปได้ไหมนี่คือคำถามนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์
เรื่องแบบนี้อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดกับผมในห้องแต่งตัวนะบอกเฮ้ยมันมีมาตลอดมีทุกยุค คือคนมันเป็นตามความนิยมอ่ะคุณทิน ฮะ เวลาคนโบราณสอนกันนะเรียนหนังสือเยอะๆโตไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ครับ แล้วเจ้าคนนายคนก็หมายถึงข้าราชการ อ่า นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยากเป็นข้าราชการเนี่ยคือพ่อแม่เป็นเกษตรกร อ๋อ นะครับคืออันนี้มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนความไม่เสมอกัน ครับ นะฮะโอกาสของคนไม่เท่ากัน ครับ พ่อแม่ทำเกษตรมาทั้งชีวิต ขายที่นาจำนองที่นาเพื่อให้ลูกได้เรียนสูงๆเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ครับ คือถ้าลูกคนนั้นเก่งก็ไม่เป็นไรคุณทินนะครับถ้าลูกคนนั้นเก่งเขาก็ใช้ความสามารถของเขาได้ ครับ แต่ถ้าเขาไม่เก่งล่ะแต่เขาก็อยากเป็นนะครับก็จะใช้วิธีการไต่เต้าสมมติตำรวจนะท่านแต้มทราบอยู่แล้วนะฮะสมัยก่อนก็คือซื้อข้อสอบไปเลย เอาไปโรงพักเลย นะฮะก็ซื้อข้อสอบกันไปเลยนะฮะแล้วก็ทำเองนะครับ ก็คือจะเฉลยเลยว่าข้อนี้มันต้องตอบอะไรนะมันเป็นกาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันคือช้อย ครับ นะครับคือถ้าเป็นครูสมัยโบราณเวลาเขาตรวจข้อสอบเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ทาบแผ่นเลยนะฮะก็เจาะรูเนี่ยแหละถูกไหมกาถูกไหมนะฮะอันนี้ก็คืออาจารย์ตรวจเอง เพราะฉะนั้นการโกงในลักษณะแบบปัจจุบันจะไม่มีนะครับก็คือว่าคุณต้องการให้ถูกช่องที่มันเป็นคำตอบ มันถึง จ จะถู ริง ก ๆเท่านั้นใช่นะวิธีการโกงก็คือว่าซื้อข้อสอบ นะครับทีมงานก็จะบอกเลยว่าข้อหนึ่งตอบข้อกอข้อแนวนะฮะก็ขอข้องอก็ขอข้องอสมัยก่อนเวลาเขากากระบาดบางคนมันขี้เกียจทำข้อสอบ มันก็กาแบบสเต็ปของมันเลยนะก็ขอข้ององอขอข้องอกันสลับเป็นวันไปอย่างนี้เสี่ยงดวงเอา นั่นหมายความว่าคุณไม่เก่ง แต่ถ้าคนเก่งเนี่ยไม่มีปัญหา ครับ นะครับ แต่ถ้าสอบในระบบเดิมเนี่ยจะได้คนเก่งจริง ถ้าเขาทำเองนะครับแล้วเขาได้จริงเนี่ยเขาคือเขาเก่งจริง ครับ แต่ทีนี้ทำไมคนถึงซื้อข้อสอบ เพราะอาชีพเขาก็ต้องมีรายอาชีพด้วยนะ อาชีพอะไรที่มันเป็นที่นิยม ครับ ของคน ครับ อันดับแรกคือตำรวจ ครับ อันดับสองคือครู ครับ สอบบรรจุครู ครับ สมัยก่อนครูเนี่ยต้องบรรจุนะคุณทินนะฮะสอบครูพมครูอะไรเนี่ยสารพัดเนี่ยนะฮะก็ต้องสอบบรรจุ ครับ นะครับถ้าเก่งก็ได้ครูที่สอนดีไป แต่ถ้าไม่เก่งก็ได้ครูที่ไม่ ไม่เอาวิชาอะไรไปสอนลูกเราก็ไม่รู้ แต่เขาได้เป็น ครับ ก็พอเงิน เห็นไหมครับ นี่คือวิถีมัน แต่สิ่งที่คุณทินพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่โกงข้อสอบ อาจารย์ แต่ ผู้ เป็น บอก การเปลี่ยนคะแนนข้อสอบให้ ก็คือโกงผลน่ะเปลี่ยนคะแนนข้อสอบ คือพูดอาจารย์เนี่ยพูดดีมาก เพราะผมเนี่ยผมโตมาจากบ้านนอก คนต่างจังหวัดเนี่ยคนชาวบ้านเนี่ยดีใจมากถ้าลูกได้เป็นข้าราชการ ดังนั้น โอเค เขายอมหมดอะที่จะเสียเงินเพราะถ้าเป็นราชการแล้วมีหน้ามีตาสองคิดอย่างเดียวพ่อแม่ป่วยมีค่ารักษาพยาบาลเบิกได้ ลูกเบิกได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คิดกันคือตรรกะต่างจังหวัดจะคิดแบบนี้เนี่ยเลยก็คนเลยแย่ง ยังอยาก เข้ม อยากจะเป็น มาเป็นข้าราชการแม้แต่เงินเดือนนิดเดียวนะจะยอมเสียตั้งหลาย นี่ไง แสะ ถึงบอกว่าจะพูดยอมเสียเงินเป็นแสนเข้าไปรับเงินแค่10,000 กว่านั่นหมายความว่าเขาต้องถอนทุนคืนยังไง ก็คือต้องโกงใช่หรือไม่ นี่เป็นคำถามนะคุณผู้ชมครับ ทางด้านของเศรษฐกิจสิครับ เรามองภาพรวมนะไม่ใช่แค่การโกงตรงนี้แล้วมันจบอยู่แค่นี้นะแต่ผลกระทบทางด้านของเศรษฐกิจไทย เอาเข้าจริงๆนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขแค่โกงว่าโกงกันเท่าไหร่แล้วกี่พันล้านมันไม่ใช่นะเพราะคุณกำลังไปเบียดบังถ้าสมมติเรื่องนี้ไม่ได้เปิดมา คุณไปเบียดบังคนที่สอบเองได้เขาไม่ได้เป็น แล้วคนเหล่านั้นอาจจะมีโอกาสในการเป็นข้าราชการที่ดีและพัฒนาประเทศให้มันก้าวขึ้นไปข้างหน้าอีกนะนั่นคือโอกาสของประเทศที่มันหายไป อาจารย์มีไม่รู้นักเศรษฐศาสตร์ประเมินไหมฮะว่าไอการโกงแบบเนี้ยมันมีผลกระทบกับเศรษฐกิจหรือในมุมของเศรษฐศาสตร์ ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่งพูดเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ฮะ ว่าอีก 12 ปีประเทศไทยจะเป็นประเทศรายได้สูง แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าระบบนี้มันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปคือจริงๆมันมีมานานแล้ว ครับ แล้วตอนนี้มันทวีความรุนแรงมากขึ้น ครับ แล้วถ้าเกิดไม่แก้ไขเนี่ยประเทศเราจะไม่มีวันเป็นประเทศรายได้สูงเลย มีแต่วันที่จะตกต่ำเข้าสู่หายนะอย่างเดียว เหตุผลเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าโครงสร้างระบบแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโครงสร้างระบบอุปถัมภ์ ฮะ อุปถัมภ์ยังไงก็คือ แต่ก่อนก็คือ1ต้องมีเส้นสายเป็นลูกใครเป็นหลานใครพี่ใครน้องใคร แต่ถ้าเกิดไม่มีเส้นสายก็คือเงินล่ะมีไหมใช่ไหมคะถึงจะได้เข้าทำงานในราชการหรือเป็นลูกจ้างในหน่วยงานอบตโน่นนี่นั่นได้
แต่คราวนี้ประเด็นก็คือไอ้โครงสร้างระบบอุปถัมภ์แบบเนี้ยมันทำให้ทรัพยากรมนุษย์หรือก็คือประชาชนในประเทศเนี่ยไม่มีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองทำไมเพราะว่าเขาก็จะบอกว่าจะไปพัฒนาทำให้ตัวเองเก่งมีความสามารถไปทำไมท้ายที่สุดก็เข้าไม่ได้อยู่ดี เพราะคนที่จะเข้าได้คือคนที่ต้องจ่ายเงิน มีเงินไปกู้มาไปจ่ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ประเทศเราเนี่ย100 ปีก็ไม่มีทางเป็นประเทศรายได้สูงได้ มีแต่จะเป็นประเทศยิ่งกว่าเขมร เอา ไป เพราะฉะนั้น 12 ปีที่ท่านนายกพูดนี่ ค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ แล้วจะถอยกว่าคอมเมนต์อีกเหรอฮะ ใช่ค่ะ อันเรื่องนี้คือโอเคแหละ นี่เดี๋ยวต่อจากอาจารย์เนี่ยนี่มันเป็นการเรื่องการทุจริตเลย แล้วเรามองเลยว่าขนาดอย่างนี้ยังทุจริตเนี่ยแล้วคุณคิดดูทุกวงการมันทุจริตหมดนะตอนนี้ นี่ไงแล้วพออาจารย์พูดว่าอย่าไปมองแค่ตัวเราแล้วขนาดจะสู้คอมเมนต์เรื่องอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำ มันจะแย่ไปกว่าเขมรในอนาคตหมายถึงว่าตอนนี้ก็ใกล้เขมรแล้วในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ตอนนี้อินโดนีเซียเวียดนามลาวเนี่ยแซงเราไปในหลายมิติแล้วค่ะตอนนี้เรากำลังรั้งท้ายใกล้เข้าเขมรไปเรื่อย ๆ แล้ว แต่คราวนี้อยากเรียนเพิ่มเติมอย่างที่เมื่อกี้ผู้การแต้มกับท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทราบมานานแล้วนะคะว่าการที่จะเข้าในหน่วยงานอบต.ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างข้าราชการเนี่ย พวกท้องถิ่นนะ ต่อให้เก่งหรือไม่เก่ง อันนี้ไม่ได้หมายถึงทุกอบต.นะแต่หลาย ๆ อบต.เนี่ยต่อให้เก่งหรือไม่เก่งท้ายที่สุดคุณต้องจ่ายเงิน ให้กับผู้ที่มีอำนาจ เดี๋ยวก่อน ค ฮะหมายถึงว่าถึงแม้ผมจะสอบได้ก็ตาม ก็ไม่แน่ใจว่าได้หรือไม่ได้อะค่ะคือเอาที่ชัดเจนเลย อาจารย์พูดนี่เหมือนคนสอบมันก็ไม่มั่นใจกันถึงเขาจะเก่งอะ ไม่ค่ะถึงเก่งก็ตามท้ายที่สุด ก็ต้อง ทำไม่ได้อันที่ทราบมีแน่นอนก็คือว่ามันมีการย้ายข้าราชการเช่นจากกรุงเทพแล้วอยากไปหน่วยงานอบต.ที่ใกล้บ้านเป็นต้น อย่างน้อยเนี่ยต้องจ่าย 1 0 0 0 0 0 นี่คืออย่างน้อยทำไมเขาถึงจ่าย 1 0 0 0 0 0ก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นครูคนที่รับเงินเคยเป็นครูของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยเอาแค่ 1 0 0 0 0 0แต่ปกติเนี่ย300,000 อันนี้น้อยๆแล้วนะ 1 0 0 0 0 0เพราะว่าเคยเป็นครูลูกศิษย์แต่ยังกล้าเอานะคะแล้วก็อีกกรณีที่ทราบมาเลยก็คือว่าจะเป็นครูของโรงเรียนในสังกัดของอบต.เช่นโรงเรียนเด็กเล็กอันนี้ก็ต้องจ่ายเงินอย่างน้อย 1 0 0 0 0 0เป็นต้นถ้าไม่ 1 0 0 0 0 0ก็คือต้องมีรู้จักคนนู้นคนนี้ที่มีความสัมพันธ์ถึงจะเข้าได้นะคะ ผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านผู้การแต้มอาจารย์ชิตวรรณฮะผมว่าตอนนี้ชาวกัมพูชาที่ชมรายการอยู่โดยเฉพาะคุณเซนถ้าดูรายการอยู่นะตอนนี้นะฮะคงจะรู้สึกเนี่ยหัวเราะเราอยู่นะฮะตอนนี้เอาพูดตรงๆนะพูดแบบไม่อายเลยหัวเราะเลยก็น่าหัวเราะหรือเปล่าเราโกงกันอย่างนี้จะไปยังไงต่อ มันยังเปลี่ยนแปลงได้ เอางี้ดีกว่าเปลี่ยนแปลงได้คือเอางี้อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยจับขบวนการนี้ให้ได้ก่อนคุณจับได้หรือเปล่า อันนี้คือคำถามนะคุณผู้ชมเดี๋ยวถามผู้การแต้มมาถามทั้งสองท่านว่าตกลงเนี่ยคิดว่าจะจับขบวนการนี้ได้หรือไม่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2ครับหลังจากที่ผมเล่าไปขั้นตอนเนี่ย4ขั้นตอนใช่ไหมจนมาถึงขั้นตอนที่มีทีมงานที่มาใช้ Photoshop ใช่ไหมมาใช้โปรแกรมขั้นสูงลบรอยฝนน่ะแล้วก็ฝนใหม่อ่ะพอแก้คำตอบเสร็จแล้วเนี่ยฮะคุณผู้ชมเสร็จแล้วไปไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับและจะมีเสียงของคนที่สอบแบบสุจริตไม่ได้ซื้อเขารู้สึกยังไงพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับเพิ่มรายได้ SME ไทยซื้อสินค้าครบ200 บาทลดทันที100 บาทข้าวหอมมะลิสุรินทร์290 บาทไข่เค็มชัยยาอสม110 บาทลูกชิ้นปลาเก็ตมุกดา230 บาทที่ thailandpostmart.com ไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยซื้อสินค้าครบ เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาไทยช่วยไทยชวนมาช็อปของถูกซื้อครบ200 บาทขึ้นไปลดทันที100 บาทพร้อมส่งฟรีที่ Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ช็อปสินค้าไทยคุณภาพดีจากผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของฝากหรือสินค้าชุมชนน่าช็อปเลือกได้ทั้งซอสผลไม้หรือผลไม้เครื่องดื่มของใช้ในบ้านและสินค้าท้องถิ่นอีกมากมายพร้อมชมไลฟ์สดจากอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปตลอดโครงการดีลแรงคุ้มจริงช็อปง่ายได้ของดียิ่งช็อปยิ่งช่วยสนับสนุน SME ไทยให้เติบโตไปด้วยกันช็อปเลยผ่าน Thailand Postmart และ Next Gen Commerce
ทั้ง iOS และ Android ไทยช่วยไทย เพิ่มรายได้ SME ไทย โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ 4-25 มิถุนายน 2569 ไทยช่วยไทย ชวนมาช็อปของถูก ซื้อครบ 200 บาทขึ้นไป ลดทันที 100 บาท พร้อมส่งฟรี ที่ Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ช็อปสินค้าไทยคุณภาพดี จากผู้ประกอบการไทย กลับกันต่อนะครับรายการชมไม่เถียงนะครับก่อนที่จะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของผมทั้ง3ท่านนะครับเอาอย่างนี้ผมทวนกันสั้นๆนะฮะวิธีการแก้คะแนนผมเล่าไปแล้วใช่ไหม4 สเต็ปที่มีคนวงในนะออกมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาทำกันยังไงถูกต้องไหมครับ1ก็คือมีการถ่ายภาพนะฮะข้อสอบเนี่ยครับสแกนออกมาแล้วใส่แฟลชไดรฟ์2ส่งไปที่บ้านนะที่บ้านเป็นบ้านลับนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะต้องมานั่งเปิดไฟล์แล้วมาดูคำตอบใช่ไหมฮะแล้วก็มาดูชื่อของผู้ที่สอบแล้วมานั่งไล่กันนะครับว่าข้อไหนตอบผิดข้อไหนตอบถูกแล้วก็ใช้ปากกาแต้มเป็นเพจนะครับเป็นโปรแกรมแต้มเสร็จปุ๊บส่งให้อีกทีมหนึ่งคือทำการแก้ไขการแต่งภาพและสุดท้ายมันก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเป็นไฟล์ดิจิทัลไปไหนต่อเล่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากสัญญกรรมตกแต่งไฟล์ภาพกระดาษคำตอบดิจิทัลของลูกค้าจนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วข้อมูลครับก็จะถูกส่งต่อเข้าสู่กระบวนการประกาศผลและบรรจุตามเส้นทางดังนี้ครับสเต็ปที่1ไฟล์ภาพที่ถูกแก้ไขจะถูกส่งกลับไปยังฝ่ายประมวลผลของหน่วยงานที่จัดสอบเพื่อส่งให้เครื่องตรวจข้อสอบอัตโนมัติอ่านค่าจากไฟล์ภาพดิจิทัลชุดใหม่นี้คะแนนของคนที่จ่ายใต้โต๊ะคนที่จ่ายตังค์เนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนและมันก็จะพุ่งสูงขึ้นเลยครับนี่แสดงว่ามันต้องแต่งภาพเพื่อที่จะหลอกเครื่องตรวจข้อสอบอัตโนมัติได้ด้วยนะอาจารย์ถูกไหมฮะพอเสร็จปุ๊บสเต็ปที่2ต่อมาเมื่อเครื่องตรวจอ่านค่าคะแนนที่ถูกแก้ไขเสร็จปุ๊บระบบมันก็จะทำการจัดลำดับผู้สอบผ่านและออกประกาศรายชื่อผู้ที่รับเลือกอย่างเป็นทางการซึ่งจะทำให้คนที่จ่ายเงินเนี่ยไปอยู่ไหนล่ะตอนแรกมันอยู่ท้ายๆใช่ไหมล่ะมันก็ขึ้นมาอยู่ต้นๆสิและไอ้คนที่มันถูกเบียดลงมาที่มันสอบผ่านจริงๆอ่ะบายบายเพราะถูกกดลงไปเรื่อยๆไงกดลงไปเรื่อยๆกดลงเรื่อยๆจนหลุดออกไปในที่สุดสเต็ปต่อมาคุณผู้ชมครับสถฮะส่วนกลางก็จะส่งรายชื่อตามลำดับบัญชีนี้ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปลายทางครับที่เขามีร้องขออัตรามาใช่ไหมอาจารย์ใช่ผู้การแต้มใช่ไหมเขาจะร้องขออัตรามายกตัวอย่างเช่นอบต.จุดที่จังหวัดกระบี่หรือเทศบาลในจังหวัดนครปฐมหรืออบต.ในจังหวัดนครศรีอยุธยาผมไม่รู้นะฮะเพื่อให้ท้องถิ่นออกหนังสืออ้าวได้คนแล้วเว้ยเรียกตัวมาสมมตินายจูสอบคะแนนดีเรียกไอ้จูมาอยู่ตรงนี้อบต.นี้อ้าวน้องโบเอามาตรงนี้อ้าวอาจารย์ทรงฤทธิ์เอามาอยู่ตรงนี้และสุดท้ายเขาก็ได้รับการบรรจุเขาก็ไปเสร็จปุ๊บเขาก็ได้รับเงินเดือนก้อนแรกกินภาษีประชาชนต่อไปครับอาจารย์ถ้าฟังจากขั้นตอนนี้แล้วนะท่านผู้การแต้มด้วยความเคารพเท่ากับว่านะไอ้ต้นฉบับไม่ได้ถูกแก้นะคุณผู้ชมที่ฟังมาเท่ากับต้นฉบับไม่ได้ถูกแก้นะคือทำมาใหม่แหละต้นฉบับยังอยู่ในไอ้ห้องมั่นคงนะนั่นหมายความว่าต้นฉบับที่เขาฝนเองจริงๆอ่ะเพราะที่เขาแก้คือแก้ไฟล์ดิจิทัลแล้วให้ระบบดิจิทัลเป็นการตรวจไงใช่แสดงว่าคือทำมาใหม่แล้วก็ส่งข้อมูลให้เขาเนี่ยและไอ้หลักฐานที่คนที่เขาขีดไว้เป็นยังไงเขาก็ไม่สนเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ห้องมั่นคงที่อยู่มสวตอนเนี้ยอันนี้คือหลักฐานเด็ดเลยนะหลักฐานจริงเอามาเทียบโป๊ะจับโป๊ะทันทีเลยนะฮะหลักฐานเสร็จไม่ต้องจับโป๊ะหรอกแค่นี้ก็กระทำความผิดก่อนแต่อันนั้นแน่นเลยแต่นี้อันนั้นคือพยานหลักฐานที่จะสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าไอ้ผลที่ออกมาเนี่ยมันปลอมมันโกงใช่ไหมไอ้ตัวนั้นตัวหลักฐานแต่ถามว่าไอ้ตัวที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็ผิดแล้วมันผิดแล้วใช่ไหมเพราะตอนนี้มันผิดแล้วมันก็เท่ากับว่าโกงผลสอบอ่ะไอ้นี่มันโกงผลสอบจะมาโดยวิธีการเอาเรื่องคอมพิวเตอร์มาช่วยคือโกงผลสอบไม่คิดถึงว่าการกระทำที่คุณสอบมาทำยังไงไม่ได้คิดอย่างเดียวเอาผลสอบให้ได้คะแนนตามที่ต้องการ
เพราะฉะนั้นในมุมของตำรวจก่อนที่ผมจะไปอาจารย์ทั้งสองท่านมุมของตำรวจมองตอนนี้หลักฐานสำคัญเลย ครับ คือโอเคดิจิทัลไฟล์น่ะสำคัญ ใช่สำคัญ และไอ้ตัวจริงที่ผู้สอบเป็นคนฝนเองอ่ะ ใช่ อันเนี้ยคือหลักฐานสำคัญ สำคัญ หายไม่ได้นะ และที่สำคัญที่สุด ผมถามว่าไอ้ที่เขียนใหม่เนี่ย ฮะ ไอ้เวลาเราเขียนเนี่ยชื่อเราเนี่ย ฮะ เผลอๆเขาไม่ได้สนด้วยนะ เพราะเวลาประมวลผลเสร็จก็เอาของที่ประมวลเนี่ยส่งไปให้หน่วยงานนั้นเลยเผลอๆไม่ได้ดูต้นขั้วต้นอะไรด้วย เอาแต่ยอดประมวลไปว่าคนไหนได้คนไหนได้คนไหนได้คะแนนเท่าไหร่เผลอๆทำอย่างนี้เลย นี่หลักฐานชัดแจ้งขนาดนี้ ชัดแจ้งหรือถามว่าถ้าทำไปแบบนี้ในการตรวจสอบแล้วคนที่คุมสอบ หรือหน่วยงานที่คุมสอบเนี่ย คุณละหลวมได้ขนาดนี้ได้ยังไงละหลวมได้ยังไง เพราะละหลวมจนกระทั่งรู้ผลคะแนนใครสอบได้โกงได้อย่างนี้ และแสดงว่าขั้นตอนระบบที่คนที่อะไรนะสัมปทานในการไปควบคุมการสอบ คุณปล่อยปละไปได้ยังไง งานเข้าเลยอันเนี่ย อ่า อาจารย์ทรงฤทธิ์ฟังขั้นตอนแล้วนี่คือใช้เทคโนโลยีเข้ามา ใช่ ล้วนๆเลยนะในการโกงอ่ะ ก็คนทำก็ต้องรู้ระบบเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ฮะ คนทำก็ต้องรู้ระบบอยู่แล้ว ครับ นะฮะไม่ใช่แฮกเกอร์นะ ฮะ เขารู้ระบบเขาเข้าเป็น ฮะ มันก็ต้องมีพาสเวิร์ด ใช่ ไหมครับ แล้วก็คนที่เอาไปบรรจุให้ใหม่ เปลี่ยนไฟล์เปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนผลให้ ก็ต้องอยู่ในกระบวนการที่จะทำยังไงใช่ไหมครับ มันก็คือเปลี่ยนผลสอบนะฮะแล้วทีนี้ถ้ามีการร้องเรียนมันก็พิสูจน์ทราบง่ายนะ เพราะว่าไอ้ใบคะแนนที่คุณทำมาใหม่เนี่ยมันก็คือทำโดยเทคนิคทางด้านอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์อะไรก็ว่าไปใช้โปรแกรมเข้ามาแทรกใช่ไหมครับ ฮะ แต่ถ้าเมื่อมีคนร้องเรียนนะฮะไอ้คนแรกที่สอบได้ที่หนึ่งอะลองไปค้นกับตัวจริงได้ ของจริงคุณได้เท่าไหร่ไอ้ที่คุณฝนดินสอออกมานะ เทียบกันเลย ผมว่าดีนะอันนี้นะครับ แต่มันมีข้อน่าสังเกตอยู่ คือ อันนี้ในสังกัดกระทรวงอะไร มหาดไทยอันนี้ นั่นแหละ ใช่ไหม ช่วงหลังนี้เกี่ยวกับมหาดไทยเยอะนะ ละ ใช่ ใครเป็นรัฐมนตรีนะมหาดไทย นายกด้วย อ๋อท่านอนุทินควบสองตำแหน่ง เห็นไหมครับก็ตั้งแต่ภูเก็ตอะไรพวกเนี้ยครับ คือแน่นอนนะฮะเรื่องพวกนี้มันเกิดมานาน ท่านแต้ม ครั ก็ บ ยืนยันได้นะ ครั ฮะ บ ผมก็ยืนยันนะครับ ว่ามันเกิดมานานอยู่แล้ว ครับ แล้วมันก็ไปแทรกกับการเมืองทุกอย่าง เพราะการเมืองคืออำนาจในการสั่งการนะครับ ก็คือว่าถ้าอำนาจไม่เปิดช่องให้เขาทำไม่ได้หรอกคุณทิน ครับ นะครับผมอันนี้ประสบการณ์จริงเลยนะอันนี้แต่ไม่ระบุว่าเป็นหน่วยงานไหน ครับครับ นะครับมีคนที่เขาทำธุรกิจ ครับ นะฮะเป็น FC เขาก็ทำบริษัทพิมพ์ ฮะ การพิมพ์นี่แหละ ปกติก็คือพิมพ์หนังสือ ครับ ช่วงหลังเนี่ยคนไม่อ่านหนังสือแล้ว ครับ นะฮะมันไปอ่านในอิเล็กทรอนิกส์ดูจอโทรศัพท์หนังสือก็ขายไม่ออกเขาก็มาเปลี่ยนทำปฏิทินบ้างทำซองผ้าป่งผ้าป่าทำการ์ดแต่งงานอะไรพวกนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งที่พวกเขาทำได้ที่สุดก็คือว่าพิมพ์หนังสือให้หน่วยงานราชการ ฮะ นะฮะแล้วส่วนใหญ่ออเดอร์ใหญ่มันจะมาช่วงปลายปีงบประมาณ โอเค ทั้งนั้นเลย ครับ นะฮะก็คือว่าหน่วยงานนี้เงินเหลือหน่วยงานนี้เงินเหลือหน่วยงานนี้เงินเหลือรวมๆกันแล้วมันคือเงินก้อนใหญ่มาก ครับ แต่ไม่อยากคืนคลังส่วนกลาง ครับ นะฮะก็มารวมๆกันแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ นะก็ไปติดต่อโรงพิมพ์นี้ ครับ บอกว่าเนี่ยเราอยากจะทำคือในห่วงเวลานั้นเนี่ยกำลังจะเป็นอาเซียนคอมมูนิตี้ปี 2015 นะฮะก็เลยอยากจะอย่างไหนมันก็เข้าอินเทรนด์อยู่นะอยู่ในกระแสก็ทำอันนี้ไม่น่าจะมีใคร question มานะฮะก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ติดต่อกันมาก็คือว่าโรงพิมพ์กับคนที่สามารถที่รวบรวมเงินก้อนนี้ได้นะฮะตีซะว่า200 กว่าล้านบาทเนี่ยนะฮะไม่อยากคืนแต่อยากเอาไปพิมพ์หนังสือ แล้วแจกไปตามหน่วยงานท้องถิ่นอบตเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยไปติดต่อโรงพิมพ์บอกว่าเรามีอยู่200 ล้าน อันนี้คือล็อบบี้นะฮะเรามีอยู่200 ล้าน ครับ ถ้าทอนมาเท่านี้เซ็นให้เลย แต่คุณต้องออกใบเสร็จ200 ล้านนะครับที่ผมรู้เรื่องนี้ก็เพราะว่า อย่าบอกนะอาจารย์อยู่ในขบวนการด้วย เขามา ไม่ใช่ ให้ ใช่ไหม เขามาใช้สมองเราคืออยากให้เขียน อ๋อ นึกออกไหม คิ ฮะ ดให้ใช่ไหม อยากให้เขียนหนังสือให้ อ๋ออ๋อ อยากให้ โอเค เขียนตำราให้นะครับ สบายใจ บอกว่าเนี่ย10 ประเทศอาจารย์ ครับ เขียนแบบคนทั่วๆไปเข้าใจง่ายที่สุดได้ไหมได้ แล้วโรงพิมพ์เขาก็มาปรึกษาผม ครับ บอกว่าอาจารย์จะใช้เวลาเท่าไหร่เขียน10 ประเทศตอนนั้นติมอร์ยังไม่เข้ามานะฮะผมก็คำนวณดูถ้าเอาระดับนี้
ตีซะว่าภายใน 3 เดือนเสร็จนะครับเขียนให้ก็คือทำแบบเข้าใจอาเซียนได้ง่ายที่สุด แล้วก็แยกแยะประเทศต่างๆให้แล้วเขาก็จะถามอาจารย์คิดค่ามันสมองเท่าไหร่เราก็บอกเข้าไปนะฮะบอกเข้าไปอย่างนี้แต่ผมมีทีมงานนะเดี๋ยวเขาจะมีคนดีไซน์อะไรให้แต่ผมจะเป็นเนื้อหาแล้วก็ผมก็จะให้ทีมที่เขาทำกิจการพวกนี้เป็นลองประเมินดูซิเท่าไหร่ก็พอมันเป็นเงินมาเท่านี้เขาก็ไปบอกโรงพิมพ์โรงพิมพ์ก็มาต่อรองบอกว่าอาจารย์เนี่ยไอ้200 กว่าล้านเนี่ยเขาให้ผมทอนไป140 200แต่ทอน140ทอน140ขาดทุนเลยนะ แต่เจ้าของโรงพิมพ์เขาก็อยากได้ ผมก็เลยบอกว่าอย่าเลย โอเค ถ้าคุณทอนมากขนาดนั้นเนี่ยคุณเป็นผู้ร่วมทุจริตแล้วคุณไปส่งเสริมให้เขาโกงแล้วผมก็ไม่เขียนถ้าคุณมาบอกผมอย่างนี้ดีแล้ว ก็อาจารย์สรุปได้ทำไหม ผมสรุปให้เลยคุณอย่าทำ แล้วอาจารย์ได้ทำไหม ไม่ทำฮะไม่ทำเลยนะฮะผมก็บอกว่าถ้าคุณทำคุณก็ช่วยเขาโกง โอเค ผมเขียนผมก็ต้องทำให้คุณไปช่วยเขาโกงสิ ก็เท่ากับอาจารย์ก็ไปช่วยเขาโกงด้วยเอางี้อาจารย์ชิดตะวัน พี่ผมต่อได้ไหมผมว่าการผลสอบเนี่ยผมกลัวว่าพอทำสอบเสร็จแล้วเนี่ยเขาประกาศผลเลยว่าใครที่วิ่งเงินประกาศเลยได้แล้วเขามาแก้ข้อสอบให้ตรงกับคะแนนมาก กลัวตรงนี้ฮะผมว่าที่ทำเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่ได้สอบสวนนะแต่ผมมองว่าเพราะเราต้องเข้าใจว่าเรามาจับหลักฐานได้ตรงนี้ แต่ไอ้เขาสอบตั้งแต่ข่าวนานมาแล้วนะรับรายการมาแล้วเพื่อจะต้นขั้วเพื่อให้ตรงกับคะแนนที่ประกาศหรือเปล่าอาจารย์ชิดตะวันครับฟังดูแล้วผมว่าเรามีโอกาสนะถ้าเราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยในอนาคตบ้านเมืองเราจะไม่มีเหลือให้โกงแล้วนะครับเพราะมันโกงกันสุดลิ้นแล้วใช่ค่ะแล้วเราก็จะเป็นเมืองแฝดกับเขมรจริงๆถ้าเกิดว่าเรายังเป็นอย่างนี้ต่อไปมีคนอยากให้เราเป็นเมืองแฝดกับเขมรใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่แก้ไขไม่ล้างบางสิ่งที่ท่านทั้งผู้การแต้มแล้วก็อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดมาเราก็จะกลายเป็นเมืองแฝดกับเขมรแต่คราวนี้ที่อยากเพิ่มเติมที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดมาเล็กน้อยนะคะของอาจารย์ทรงฤทธิ์เนี่ยของที่อาจารย์ทราบเนี่ยคือเป็นญาติกับอาจารย์เลยเขาเคยมาพูดกับอาจารย์เนี่ยว่าเขาดีใจเขาทำทุจริตเขาเป็นเอกชนนะเขาทำทุจริตกับหน่วยงานรัฐแต่เขาแบบโอ้ยเขาได้เงินง่ายสบายนี่ญาติของอาจารย์เองญาติห่างๆญาติห่างๆมาบอกว่าเขาดีใจว่าเขาทำธุรกิจแบบมันรวยปวดอะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกตอนนั้นเด็กๆอยู่ก็ถามว่าทำยังไงอะไรล่ะเขาก็เหมือนกับว่าเขาเป็นเหมือนขายกระดาษใช่ไหมอาจารย์ผมอยากฟังต่อนะแต่ว่าจริงๆผมต้องพักนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวผมอยากฟังต่อว่าขายกระดาษแล้วเป็นญาติห่างๆอาจารย์เนี่ยยังคุยกันอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะไม่คุยแล้วเอางี้ เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับกลับมาฟังประเด็นนี้นะฮะนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์อยู่อาจารย์ชิดตะวันอยู่กัมพูชาความเคลื่อนไหวของกัมพูชาคือฮุนเซนบินไปจีนมีนัยยะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าแล้วฝั่งเราก็ไปจีนด้วยนะฮะเพื่อที่จะไปตามหาออเดอร์กระสุนนะฮะที่เราออเดอร์กับจีนไม่ต้องนานทำไมยังไม่ได้การเมืองระหว่างประเทศเป็นยังไงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับชวนมาช็อปของถูกซื้อครบ200 บาทขึ้นไปลดทันที100 บาทพร้อมส่งฟรีที่ Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ช็อปสินค้าไทยคุณภาพดีจากผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของฝากหรือสินค้าชุมชนน่าช็อปเลือกได้ทั้งซอสผลไม้หรือผลไม้เครื่องดื่มของใช้ในบ้านและสินค้าท้องถิ่นอีกมากมายพร้อมชมไลฟ์สดจากอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปตลอดโครงการดีลแรงคุ้มจริงช็อปง่ายได้ของดียิ่งช็อปยิ่งช่วยสนับสนุน SME ไทยให้เติบโตไปด้วยกันช็อปเลยผ่าน Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ทั้ง iOS และ Android ไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติ๊กเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ
สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน ไทยช่วยไทย ชวนมาช็อปของถูก ซื้อครบ 200 บาทขึ้นไป ลดทันที 100 บาท พร้อมส่งฟรี ที่ Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ช็อปสินค้าไทยคุณภาพดี จากผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ ของฝาก หรือสินค้าชุมชนน่าช็อป เลือกได้ทั้งซอสผลไม้ หรือผลไม้ เครื่องดื่ม ของใช้ในบ้าน และสินค้าท้องถิ่นอีกมากมาย พร้อมชมไลฟ์สดจากอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปตลอดโครงการ ดีลแรงคุ้มจริงช็อปง่ายได้ของดี ยิ่งช็อปยิ่งช่วยสนับสนุน SME ไทยให้เติบโตไปด้วยกันช็อปเลยผ่าน Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ทั้ง iOS และ เราก็ต่อนะครับคุณผู้ชมผมไม่เถียงครับอยู่กับผู้การแต้มอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ชิตวันนะอาจารย์ชิตวันเล่าต่อเลยนะครับมีญาติห่างๆเขาดีใจเหลือเกินที่ได้ทำธุรกิจกับภาครัฐเหรอฮะเอางี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อกี้คุณทีนบอกว่าจะเข้าเรื่องเขมรต่อใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาเล่าเรื่องนี้จนเราผมเข้าเขมรแน่นอนอันนี้ก็จะเข้าเขมรด้วยแล้วมันเป็นเรื่องทุจริตด้วยประเด็นก็คือว่าช่วง1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีทหารท่านหนึ่งได้มาคุยกับอาจารย์เพราะอาจารย์เคยชื่นชมท่านพลโทกนกคราวนี้ทหารท่านนั้นเขาก็เลยเล่าให้อาจารย์ฟังว่าท่านพลโทกนกเนี่ยเคยโดนเด้งเด้งเข้ากลุ่มหลายรอบมากเพราะว่าอะไรเพราะว่านายเนี่ยในช่วงที่ท่านพลโทกนกที่เป็นอดีตรองแม่ทัพภาคที่2นะคะในช่วงที่ท่านเป็นดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งเนี่ยแล้วมันมีการที่นายให้ทำทุจริตเช่นยังไงว่าพลทหารเนี่ยไม่ได้มาทำงานแต่ว่าให้เบิกเบี้ยเลี้ยงให้ครบจำนวนคือพูดง่ายๆให้เอาเงินออกมาจากหลวงแล้วก็ให้เอาเงินส่งนายแต่คราวนี้ท่านพลโทกนกท่านไม่ทำท่านก็เคยเลยโดนเด้งเข้ากลุ่มบ่อยมากแล้วคราวนี้พอนายจะใช้ให้มาเกี่ยวกับการรบก็ส่งมาที่คุมกำลังอีกแล้วก็เด้งเข้ากูอีกแล้วอันสุดท้ายก็คือที่มันเกี่ยวกับเขมรก็คือช่วงปี 54ก็คือว่าเขมรเนี่ยใช้ปืนใหญ่กับประเทศไทยแล้วคราวนี้ท่านพลโทกนกเนี่ยรู้สึกตอนนั้นท่านจะเป็นรองแม่ทัพภาคที่2ท่านก็บอกเราก็ต้องใช้ปืนใหญ่สู้เราถึงจะสู้กับเขมรได้แต่ว่านายที่อยู่ระดับสูงขึ้นไปบอกว่าให้ใช้ปืนครกสิคราวนี้ท่านพลโทกนกท่านไม่ทำนะคะท่านบอกว่าถ้าใช้ปืนครกเนี่ยประเทศไทยก็แพ้แน่นอนท่านอยู่ในอำนาจตอนนั้นท่านต้องทำหน้าที่เพื่อประเทศไทยเพราะฉะนั้นท่านก็ตัดสินใจว่าท่านจะใช้ปืนใหญ่แล้วท่านก็เลยถูกเด้งเข้ากุแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นแม่ทัพภาค2นั่นเองก็เลยอยากจะเรียนว่าไอ้การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมันทุกหย่อมย่าแล้วมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายตกเป็นเบี้ยล่างของประเทศกัมพูชาด้วยค่ะแล้วอาจารย์จะเล่าต่อไหมฮะเรื่องญาติที่ทำกระดาษเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีเวลาเอาไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะแม้ว่าอาจารย์เปิดมาผมอยากรู้เหลือเกินนะก็ได้นิดนึงว่าญาติทหารกระดาษเอากระชับกระชับนะเอาอย่างนี้เรื่องของท่านพลโทกนกไปแล้วนะครับถ้าท่านพลโทกนกมีโอกาสมารายการจะเรียนถามท่านเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้สั้นๆนิดเดียวนะครับใครกำลังมองหาของดีจากผู้ประกอบการไทยนะครับห้ามพลาดครับตอนนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีแคมเปญดีๆจากโครงการไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยครับเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทยและกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศรวบรวมสินค้า SME และสินค้าชุมชนคุณภาพจากทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของฝากและสินค้าเด่นจากแต่ละท้องถิ่นนะครับพิเศษครับเมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมโครงการครบ200 บาทนะครับรับส่วนลดทันที100 บาทครับพร้อมสิทธิ์ส่งฟรีตลอดโครงการครับช็อปได้ง่ายๆผ่าน Thailand Postmart และ Next Gen Commerce นะครับและเฉพาะวันนี้พิเศษสุดๆครับกับโปรโมชั่น Payday ครับซื้อครบ150 บาทลดทันที100 บาทนะครับติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในสกู๊ปดังต่อไปนี้ดูครับไทยช่วยไทยชวนมาช็อปของถูกซื้อครบ 200 บาทขึ้นไปลดทันที100 บาทพร้อมส่งฟรีที่ Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ช็อปสินค้าไทยคุณภาพดีจากผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของฝากหรือสินค้าชุมชนน่าช็อปเลือกได้ทั้งซอสผลไม้หรือผลไม้เครื่องดื่มของใช้ในบ้านและสินค้าท้องถิ่นอีกมากมายพร้อมชมไลฟ์สดจากอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปตลอดโครงการดีลแรงคุ้มจริงช็อปง่ายได้ของดียิ่งช็อปยิ่งช่วยสนับสนุน SME ไทยให้เติบโตไปด้วยกันช็อปเลยผ่าน Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ทั้ง
ทั้ง iOS และ Android ไทยช่วยไทย เพิ่มรายได้ SME ไทย โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ 4-25 มิถุนายน 2569ไทยช่วยไทยนะครับเพิ่มรายได้ SME ไทยเข้าไปดูกันเลยนะครับ Thailand Postmart นะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละมีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเนี่ยอดฟังเรื่องกระดาษเลย ท่านได้ฟังแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปฟังผมอยากจะถามคำถามนี้จากใจจริง อาจารย์ชิตตะวันอาจารย์ทรงฤทธิ์แล้วไม่แน่นะผู้การแต้มอาจจะตอบได้นะครับเอาตรงๆเลยนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของการโกงข้อสอบอาจารย์ชิตตะวันคิดว่าตอนนี้กัมพูชาเขาหัวเราะเราอยู่ปะเขาอาจจะหัวเราะเพราะเขาไม่รู้ว่าที่ประเทศกัมพูชายิ่งกว่านี้ใช่เขาอาจจะหัวเราะอุ้ยประเทศไทยทำไมแย่อย่างนี้เดี๋ยวต่อไปต้องเป็นเหมือนสแกมโบเดียแน่ๆเลยแต่จริงๆเขาแย่กว่าเราเพราะว่าของเรายังรู้ว่าหน่วยงานภาครัฐของเราเนี่ยมันมีการทุจริตแต่ของประเทศคนกัมพูชาเนี่ยแทบไม่รู้เลยเขายังคิดว่าโอ้ยฮุนเซนเนี่ยรักประเทศอย่างมากมายค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์ฮะเขาขยายข่าวแล้ว สื่อฮุนมานาขยายข่าวหมดแล้วเรื่องนี้แหละฮะครับเอามาโจมตีเราก็บอกว่าประเทศไทยโกงข้อสอบเอาละครับคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ดูหน้าผู้การแต้มเคร่งเครียดแล้วนะครับไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับกับทั้ง3ท่านนะฮะแน่นอนเอาให้มันจบเอาให้มันสิ้นเรื่องนี้นะครับรวมถึงฮุนเซนไปจีนไปทำไมแล้วเราไปจีนเพื่อที่จะไปขอดูออเดอร์ที่เราสั่งเรื่องของกระสุนอาวุธกระสุนทำไมไม่มาสักทีมีอะไรในเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วการฝึกนะฮะจีนฝึกกับกัมพูชาแต่เราก็ฝึกกับคอปโกของสหรัฐอเมริกาเจอกันในออนไลน์ขอบคุณทั้ง3ท่านในทีวีนะครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ผมไปเขียนครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาออนอยู่นะฮะยังอยู่กับ3ท่านนะครับท่านผู้การแต้มนะฮะอาจารย์ชิตตะวันนะอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ช่วยโหวตให้เราหน่อยได้ไหมครับเราถามท่านนะเป็นคำถามต่อเนื่องใช่ไหมครับถามมา3วันแล้วใช่ไหม2 หรือ 3 วันคำถามเนี่ยอยากรู้ว่าคุณผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคำตอบหรือเปล่าวันที่2ใช่ไหมเราถามท่านว่าคุณเชื่อมั่นในการสอบเข้ารับราชการไทยยุคนี้แค่ไหน เชื่อมั่นมากเชื่อมั่นบางส่วนไม่ค่อยเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นเลยจริงๆกอไก่กับขอไข่เนี่ยก็คือเชื่อแหละแต่มากน้อยก็แบ่งกันไปคอควายกับงองูนี่คือไม่เชื่อแหละ ไม่เชื่อกับไม่เชื่อมั่นเลยคุณผู้ชมโหวตเข้ามานะฮะตอนนี้เรามีคนโหวตเข้ามาเท่าไหร่แล้วเด็กๆไอ้ยะอุ้ย1,500 กว่าผมขอวันนี้โหวตสัก 3,000 ได้ไหมฮะโหวตสัก 3,000 นะครับคุณผู้ชมช่วยกันหน่อยนะครับมาดูว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรนะครับท่านผู้การแต้มจดแบบอย่างสนุกสนาน เพราะท่านผู้การแต้มข้อมูลแน่นจัดนะฮะและท่านที่ท่านผู้การแต้มพูดด้วยผมกังวลอยู่เหมือนกันนะอย่างนี้โกงไม่ได้อันนี้ตัวเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เลยเขียนขนาดนี้แต่สิ่งที่ท่านผู้การแต้มพูดในโทรทัศน์เนี่ยผมกังวลอยู่นิดนึงนะท่านพูดประเด็นนี้ดีมากเลยคืออะไรรู้ไหมและไอ้ตัวจริงที่มันอยู่ในห้องมั่นคงจะไปรู้ได้ไงว่ามันมีการไปทำอะไรกับมันหรือเปล่าความหมายคือถ้าสมมติตรวจสอบย้อนหลังไปมาดูอ้าวก็ไอ้ที่ฝนมามันก็เหมือนของดิจิทัลนี่แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะผมว่าไม่เหมือนอ่ะคุณงานเข้าอันนี้ท่านผู้การแต้มบอกมันมีโอกาสไงถูกไหมไม่เหมือนนะฮะเพราะว่าการฝนมันฝนด้วยดินสอใช่ไหมล่ะโอเคแต่ถ้าคอมพิวเตอร์มันทำเป็นดินสอไม่ได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเตรียมเข้ารายการ5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับทั้ง3ท่านครบนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินนะฮะท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับและดร.ชิตตะวันชนะกุลนะฮะเรากำลังพูดคุย2ประเด็นหลักนะฮะ1เรื่องก็คือเรื่องการโกงสอบเข้ารับราชการท้องถิ่นนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากนะฮะแล้วนี่เป็นแค่1โครงการนะกับ1หน่วยงานเดียวนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับหน่วยงานอื่นๆกับอีกกี่โครงการกับอีกกี่โปรเจกต์และอีกกี่ปีที่ผ่านมาถ้ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดนั่นหมายความว่าถ้าเป็นนะฮะเลสเซเรามีสัก 20% ที่ทำอย่างเงี้ย
แสดงว่าข้าราชการ 20%เหรอที่เข้ามาในระบบราชการด้วยการโกง อันนี้ผมตั้งเป็นข้อสังเกตผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมแค่ถามว่าถ้าสมมติเกิดเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะเราต้องกังวลไหมแต่เท่าที่เราดูตัวนี้นะครับที่เขาบอกข้อมูลเนี่ย 3,000 คนนะฮะที่เขาส่งตังมาเพื่อที่จะให้แก้ แล้วเขารับอัตราแค่ 6,600 กว่าคนนะครับนั่นหมายความว่าเกือบครึ่งนึงอ่ะแล้วถ้ามีการแก้สำเร็จท่านผู้การแก้สำเร็จแล้วบรรจุเข้ามาเป็นข้าราชการครึ่งนึงอ่ะก็ได้คนโกงไปครึ่งหนึ่ง ส่วนไอ้คนดีๆก็ที่จะบริหารประเทศหรือช่วยเหลือประเทศก็ไม่มี ก็ใช่ครับเพราะโดนพวกนี้เบียดไปไง โดนพวกนี้เอาไปหมด และที่มันน่าเศร้าก็คือ และที่สำคัญที่ไอ้เพื่อที่โกงก็เป็นฐานเครื่องมือให้นักการเมืองให้กลุ่มคนที่มีฐานอำนาจต่อไปอีก อย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ชิตวันเล่าเรื่องกระดาษให้จบนะเพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะค้างคามากบอกเฮ้ยอยากฟังเรื่องกระดาษนะตกลงยังไงญาติห่างๆอาจารย์ชิตวันเอาให้จบแล้วฮะเดี๋ยวผมจะได้ถามท่านผู้การแต้มกับอาจารย์ทรงฤทธิ์เพิ่มเติมที่จะยกตัวอย่างมายังไงให้ญาติห่างๆของอาจารย์ที่ทำก็คือเขาผลิตโรงงานกระดาษ โอเค คราวนี้ก็มีหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานใหญ่นะคะ ก็ติดต่อซื้อกระดาษ แต่ประเด็นก็คือกระดาษก็อาจจะซื้อแค่รีม2รีมแต่เงินเบิกออกไปครบเช่น1 ล้าน10 ล้านอะไรก็ว่าไปแล้วคราวนี้ก็หมายความว่าเงินที่เบิกออกมาจากหลวงงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีอากรของประชาชนสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อกระดาษเข้ามาเพื่อไว้ใช้ในสำนักงานของหน่วยงานรัฐดังกล่าวแล้วคราวนี้กระดาษมันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปหมดไปเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครมาตรวจสอบได้ก็มันหมดไปแล้วก็ใช้ไปแล้วไงเพราะฉะนั้นไอ้เงิน1 ล้าน10 ล้านบาทที่เบิกออกไปท้ายสุดมันก็คือไปอยู่กับที่ไอ้คนขายโรงงานกระดาษกับหน่วยงานรัฐคนที่เป็นคนเซ็นนะคะจัดซื้อจัดจ้างคราวนี้ประเด็นที่มันสำคัญก็คือว่าที่มันตลกอ่ะก็คือเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าละอายคือถ้าเกิดเป็นเราเฮ้ยทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่นี้แบบมาเล่าให้ฟังเหมือนภูมิใจว่าเนี่ยที่รวยเนี่ยโอ้โหเนี่ยเงินแบบเอามาแบบง่ายๆเพราะว่ากระดาษไม่ต้องมีกระดาษออกไปเลยอ่ะคือพูดง่ายๆตัวเองไม่ต้องเสียต้นทุนอะไรออกไปแต่ได้เงินมาก็คือมันก็อาจจะไม่ได้เยอะจาก10 ล้านก็อาจจะได้แค่1 ล้านแล้วก็ส่วน หน่วยงานรัฐที่เป็นคนเซ็นเนี่ยก็เอาไป7-8 ล้านอะไรก็ว่าไปในครั้งนั้นโอ้สูงขนาดนั้นเลยฮะก็มันไม่ได้ครั้งเดียวไหมคะคนที่ใช่มันทำมาตลอดแต่เขาก็เป็นมะเร็งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ อันนี้คือแค่เล่าให้ฟังหมายถึงคนที่เป็นมะเร็งเสียชีวิตแล้วคือญาติห่างๆหรือว่าไอ้คนที่เซ็นคนที่เซ็นไม่รู้จักไอ้คนเซ็นอาจจะเป็นมะเร็งไปก่อนแล้วกันเวรกรรมมันก็ต้องมีจริงบ้างเหรอวะมีบ้างแต่ตอนนี้กรรมมันตกอยู่ที่ประเทศนะฮะท่านผู้การแต้มใช่ตอนนี้กรรมมันตกอยู่ที่ประเทศนะฮะที่เราเป็นขนาดเนี้ยครับก็จริงๆกับผมตัวผมเลยสมัยก่อนเนี่ยผมไปสอบหน่วยงานหนึ่งนะผมเนี่ยสอบเข้าไม่ได้เพราะผมอะไรรู้ป่ะเพราะผมหูดำมือปราบหูดำนี่นะหูดำเนี่ยผมเข้าหน่วยงานบางหน่วยงานนี่ไม่ได้เพราะถือว่าเป็นตำหนิเด่นชัดผมไม่พูดอะไรหน่วยงานแล้วเขามาเรียกผมเนี่ยสมัยปี18หรือ16เรียกแค่ 35,000 นะถ้าวันนั้นผมจ่าย 35,000 ผมก็จะผ่านไปได้ผมเนี่ยไปบอกพ่อผมบอกตอนนั้นนาไร่หนึ่ง 2,000 บาทขาย 2,000 บาทคุณต้องพ่อผมต้องขายนากี่ไร่ถึงจะจ่ายเงิน 30,000 บาทเพื่อเอาหูดำเนี่ยผ่านคิดดูมันทุจริตกันนั่นผมเลยไม่เอาผมสู้ผมเองผมเจ็บปวดนะเนี่ยเพียงโทษนะด้วยความเคารพท่านนะท่านดังทุกวันนี้ก็เพราะว่าเป็นมือปราบหูดำนะคุณไปดูที่ผมเขียนหนังสือไว้ไอ้เรื่องเนี้ยผมเนี่ยตอนเด็กๆนะเวลาไปไหนนะนั่งรถไปนะพอนั่งรถผมเรียนต่างจังหวัดนั่งรถ2 แถวหันหน้าหากันเนี่ยพอสาวๆเห็นหน้าผมนะแล้วเขาซุบซิบเนี่ยผมรู้เขาซุบซิบผมหูดำมันเป็นปมด้อยมากผมนี่ลงรถเลยนะต่อคันอื่นเพราะบางทีมันหลงเข้าไปคันนั้นสาวตรงนั้นเลยเราอายไงตอนหลังพอเราดังขึ้นเราเดินไปแล้วหูนำเลยเวลาเดินท่านวิจารณ์จะเดินอย่างนี้นะทุกการแต้มเดินหูดำดังนั้นผมไม่อายแล้วผมว่าเท่จะตายอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยก็ได้ฉายาแต่สมัยก่อนมันอายไงเราเด็กไงเราเด็กหนุ่มๆเด็กอายุ15-10อะไรเงี้ยมันอายอ่ะแต่หน่วยงานเรียก 35,000 เลยแหละถ้าย้อนไปยังจำชื่อได้เลยคนเรียกแล้วท่านเข้าหน่วยงานนั้นได้ไหมคะก็ไม่ได้ไง
กือบได้ ผม เข้า ก็สู้ ด้วย จ กัน นได้อะ อ่ะโอเคครับ 35,000เนี่ยทองคำสมัยนั้นน่ะซื้อได้ 10 บาท ตรงนั้น4 บาทมั่งทองคำ4 บาท400 บาท 400 บาทอ๋อ ผมเนี่ยเข้า ทองคำ400 บาท ใช่ 400 บาทต่อ1 บาทน้ำหนัก ใช่ 1 บาท ผมนี่เข้าตำรวจเนี่ยได้เงินเดือนครั้งแรกเท่าไหร่รู้ป่ะ450 อ๋อ แล้วก็มาปรับ 750 โอเค แล้วมา อ่าฮะ 1,100 พอมาเป็นพอติดใน1,600 ฮะ คุณคิดเอา ลองนึกดู35,000จะซื้อทองได้กี่บาท นั่นแสดงว่าการโกงหรือว่าการจะเรียกว่าการโกงหรือเปล่า ทุจริต มันทุจริตเนี่ยมันมีตั้งแต่อดีต มี จนถึงปัจจุบันมันก็มีมาตลอดเลยอาจารย์สงฤทธิ์อาจารย์สงฤทธิ์อยู่ในแวดวงเป็นสื่อด้วยเป็นอะไรด้วยก็เห็น มันเป็นโครงสร้างที่มันปลูกฝังกันมา งั้นถ้าผมถามแบบตรงไปตรงมาในโครงสร้างเรากับโครงสร้างกัมพูชาณตอนเนี้ยมันใกล้ๆกันใช่ไหมเรื่องการโก เหมือน ง กันฮะมาด้วยกันนะฮะเอาผมยกตัวอย่างนี้คุณทินสมัยผมทำข่าวนะผมก็ทำข่าวการเมืองการทหารความมั่นคงนะชายแดนแล้วค่อยมาทำเรื่องต่างประเทศอะไรพวกนี้นะฮะเวลาพรรคการเมืองเขาตั้งกันเนี่ยนะฮะตั้งพรรคเสร็จปุ๊บอันนี้ขออนุญาตไม่บอกชื่อพรรค อ่าฮะ นะฮะเขาก็จะมาคุยกันที่เขาเรียกว่าล็อบบี้ยิสต์ก็คือคุยกันที่ล็อบบี้โรงแรมนะฮะ โอเค ก็คนที่เป็นล็อบบี้ยิสต์ทางการเมืองก็จะมาคุยกับสสบอกว่าถนนเส้นเนี้ยยกให้หน่อยหมายถึงถนนที่จะตัดไปที่ชุมชนนั้นชุมชนนี้สมัยก่อนมันมีงบของสสไงในการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยผมขอถนนเส้นนี้ ครับ เดี๋ยวจะเอารถเบนซ์ไปจอดให้ที่บ้านนะครับสสท่านนั้นก็บอกว่าได้นะแต่อย่าเอาไปจอดไว้ที่บ้านเอามาจอดในกรุงเทพเดี๋ยวคู่แข่งมันเห็น เนี่ยนี่คือโครงสร้างเลยนะแล้วต่อมาวันหนึ่งไอ้ล็อบบี้ยิสต์คนเนี้ยที่เอารถเบนซ์ไปจอดให้สสเขาก็มาเป็นสสด้วยตัวเขาเองแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็เป็นผู้นำสสหลายๆคนนะเขาก็เป็นรัฐมนตรีด้วยตัวเขาเองแล้วโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคุณทินคิดว่ามันคืออะไรล่ะนะครับนี่คือเคสแบบระดับโครงสร้างเลยนะแล้วก็ผมเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเจอเคสเหมือนท่านแต้มเลยคือสมัยก่อนเนี่ยคนลูกข้าราชการเนี่ยแปลกนะท่านแต้มนะถ้าพ่อแม่เป็นข้าราชการเนี่ยจะไม่อยากให้ลูกเป็นทหารในสมัยก่อนมันต้องเกณฑ์ใช่ไหมล่ะ21คุณต้องไปเกณฑ์ทหารแต่ไม่อยากเกณฑ์รดเขาไม่ได้เรียนนะครับแล้วก็ไม่อยากจะจับสลาก ครับ ก็เลยต้องไปเปลี่ยนนะให้ตัวเองรอด แล้ววิธีรอดเนี่ยก็คือมันต้องทุพพลภาพใช่ไหมนิ้วคดขาไม่เท่ากันขาเป๋อะไรก็สุดแล้วแต่ นิ้วชี้คด นิ้วนี่นะผมเพิ่งมาคดตอนแก่นะถ้าคดตอนนั้นผมเข้าตำรวจไม่ได้ เห็นไหมไอ้คนนี้อันนี้ชีวิตจริงเลยนะคุณจินทุกวันนี้ยังอยู่นะฮะพ่อแม่เขาเป็นครูทั้งคู่เลย ก็เลยไปเอาเงินไปจ่ายบอกว่ายังไงก็ได้ออกใบสดมาบอกว่าลูกชายฉันเนี่ยไม่ต้องจับฉลากเพราะว่าองค์ประกอบไม่ครบนะฮะก็กลายเป็นว่านิ้วชี้มันคดมันยิงปืนไม่ได้ในสมัยก่อนนะท่านแต้มนะก็เลยบันทึกว่าเป็นทุพพลภาพในใบสดอยู่มาวันหนึ่งเขาเรียนจบเศรษฐศาสตร์แล้วสอบเข้าสรรพากรได้ นี่ไงเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์นั่งตรงนี้ไง แล้วข้าราชการเขาจะไม่รับคนทุพพลภาพ แต่เขาทุพพลภาพแล้วไงไปเสียเงินอีกครับ ไปเปลี่ยนใบนั้นใหม่บอกว่าจับใบดำ แต่ก็ต้องเสียมากกว่าเดิมเอาอย่างนี้นะในวันที่เขาไปไม่อยากจับสลากเนี่ยเขาจ่าย 8,000 แต่ในวันที่เขาไปเปลี่ยนไม่ให้เขาทุพพลภาพเนี่ยเขาจ่าย 80,000 โอ้ เพื่อที่จะได้เป็น แล้วคนคนนี้แหละไปอยู่ในหน่วยงานภาษีลักลอบอีก ลักลอบอีกก็ถูกย้ายแล้วย้ายอีกย้ายแล้วย้ายอีก จนกระทั่งที่อยู่ในกระบวนการเดียวกันเนี่ยนะคุณชินก็ไม่รู้จะช่วยยังไง จะดำเนินคดีก็เสียเวลาก็บอกว่าเอาเงินมาคืนซะแล้วก็ลาออกไปแต่คนมันก็ต้องอยากทำงานใช่ไหมก็ซื้อต่อเพราะว่ามันมีอะไรมันมีหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นเยอะมากทั้งอบตทั้งเทศบาลที่เรากำลังคุยกันอยู่ไอ้เด็ก ก็ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งพ่อแม่ก็ยังอยู่นี่แหละทรัพย์สินสลิงคารก็พอมีให้ลูกคนนี้นะครับก็เลยไปคุยบอกว่าไหนๆเขาก็เคยผ่านหน่วยงานนี้มาเขาเก่งเรื่องบัญชีเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรเนี่ยเอาเขามาช่วยที่เทศบาลไหม ครับ ท
ที่เทศบาลก็บอกว่าเอามา 800,000 เฮ้ยมันทุกหย่อมย่าแล้ว ชีวิต มัน นี่ คือ นี่คือชีวิตจริงและสังคมไทยมันเป็นอย่างนั้น แล้วคงไม่ได้แตกต่างอะไรจากวงการตำรวจหรือเปล่าฮะท่านผู้การแต้มสั้นๆนิดเดียวว่าเพราะเราอยากจะไปเป็นผู้กำกับสอนนี้ หรือไปที่นั่นก็ต้องจ่ายกันโอ้โหเป็นที่เขาพูดกันน่ะมีไหมฮะ คือผมว่าอดีตมี โอเค แต่ผมเนี่ยผมว่ายุคปี 2 ปีเนี่ยยุคบิ๊กตายเนี่ยเรื่องเนี้ยน้อยมากแทบจะไม่ได้ยินเลย โอเค แต่ว่ามียุคทมินยุคหนึ่ง อ๋อครับเราคง ยุคท ทมิ มิ น นเนี่ย ยุคทมิน ไอ้นั่นเนี่ย7-8 ปีนี่ ครับโอเค ลูกหย่อมย่า รู้กันอาจารย์โซลิดจะสรุปอีกเลยไหมโทษทีเดี๋ยวผมจะไปที่อาจารย์ชิตวันนิดนึง ก็นั่นแหละสิ่งที่เราเห็น อืม แล้วทำไมไม่ปราบสักทีล่ะ ก็เพราะว่าอยู่ในกระบวนการเดียวกันมันก็คืออันเดียวกัน ก็คือผู้เดียวกัน ใช่ครับก็ อย่างนี้ คือถ้าพูดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าอยากจะรู้ว่าคอร์รัปชันบ้านเราเป็นยังไง ครับ ภาษิตโบราณเขาใช้คำว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นแหละ โอเค ตัดภาพมาคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ชิตวันเคยมีตัวเลขไหมฮะว่าไอ้มูลค่าความเสียหายจากการทุจริตความเสียหายของประเทศของเราเนี่ยแต่ละปีมันประมาณเท่าไหร่แล้วมันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นลดน้อยลงมีบ้างไหมฮะนักเศรษฐศาสตร์ได้เคยคำนวณไหมฮะ ถ้าเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะ ครั คะ บ น่าจะเป็นองค์กรปราบการคอร์รัปชันองค์กรต่อต้านการคอร์รัปชันได้คำนวณมาน่าจะเกินแสนล้าน เกินแสนล้าน ต่อปี ต่อปีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะมันมีหลายจุดหลายภาคส่วนมาก ฮะ ๆ คราวนี้เพราะอะไรเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันถูกเบิกออกไป ครับ แต่มันไม่ได้มีการใช้งานจริงหลายเรื่อง ครั ที่ บ เมื่อกี้ได้พูดไปในกรณีท่านพลโทกนกท่านโดนเด้ง ครับ ใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยความรักชาติความเป็นคนดีมีความสามารถอย่างท่านเนี่ยจริง ๆ มันต้องขึ้นอยู่ตำแหน่งที่สูงมากๆ จนถึงพบทบเนี่ยสามารถเป็นได้เลยนะคะคราวนี้แต่ทำไมท่านไม่ได้ขึ้นถึงเป็นแม่ทัพภาค2ด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะว่าท่านก็ไม่ทำตามนายที่ต้องการให้ทุจริตเอาเงินอมเงินหลวงเอาเงินหลวงออกมาทั้งๆที่ไม่ได้มีพลทหารมาทำงาน แต่คราวเนี้ยอันนี้ที่ยกตัวอย่างตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงประเทศเขมร อ่าฮะ แต่ว่าจริงๆ เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เฉพาะในวงการข้าราชการทหารเท่านั้น วงการการศึกษาโน่นนี่นั่นก็มีทั้งนั้น คราวนี้ตอนที่อาจารย์เคยอยู่หน่วยงานหนึ่งตอนเป็นยังเด็กๆอยู่ ก็เคยเจอคล้ายๆ กรณีท่านพลโทกนกเนี่ยแหละค่ะก็คือว่าเหมือนกับมีว่ามันจะมีสามารถเบิกเบี้ยเลี้ยงถ้าทำงานตอนเย็นได้ ครับ ใช่ไหมคะ แต่คราวเนี้ยมันก็จะมีคนมาบอกว่า ให้เซ็นนะว่ามาทำงาน อืม แต่ว่าจริงๆ เราไม่ได้มาทำงาน อืม อ้าวคราวนี้เราเป็นเด็กอะเด็กมาก เราก็ทำไงดีอะแต่จริงๆเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะตอนนั้นเขาให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก เราก็เลยบอกถ้างั้นก็เลยไปบอกเขาว่าหนูขอออกจากตำแหน่งนี้ มันก็เลยเป็นการจะชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วถ้าเป็นข้าราชการที่เขารักศักดิ์ศรีทำเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้เติบโตในประเทศที่มันมีการทุจริตคอร์รัปชันสูงเนี่ยมันน้อยมากๆ คนที่จะได้เติบโตไปมันก็ต้องเอาถ้าเกิดว่าคนโกงเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่สูงเขาก็ต้องไม่ดึงคนที่ซื่อสัตย์สุจริตขึ้นอยู่ตำแหน่งที่สูงใช่ไหมครับเพราะมันจะทำให้เขาโกงได้ยากเช่นเอามาบอกว่าคนโทกนกไปเบิกเงินต่อให้พลทหารไม่มาแค่10 คนให้เบิกเอามา200 คนแต่พลโทกนกท่านไม่ทำก็ถูกเด้งเข้ากลุ่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนดีมีความสามารถคนที่รักชาติรักศักดิ์ศรีมันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ มันก็เลยเป็นปัญหาที่ท้ายที่สุดมันวนลูปและประเทศไทยของเราจะลงสู่หายนะนั่นเอง หนักขึ้นไหมฮะ5 ปีที่แล้วที่อาจารย์บอกเนี่ยประมาณ100,000,000 บาทต่อปีถูกไหมฮะ100,000,000 บาทต่อปีโดยเฉลี่ยนะจาก5 ปีที่แล้ว อาจารย์ที่ตอนนี้ตัวเลขมันหนักขึ้นไหมฮะ มันหนักขึ้นเพราะว่ามันทำให้ตัวเลขตอนนี้เราขาดดุลงบประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบ600,000,000,000 บาทขาดดุลงบประมาณก็หมายความว่างบประมาณการใช้จ่ายภาครัฐเรามากกว่ารายได้ที่จัดเก็บได้เนี่ยถึง 600,000-700,000 ล้านบาทแล้วเป็นมาอย่างต่อเนื่องคราวนี้ถ้ามันขาดดุลงบประมาณเฉยๆมันไม่มีปัญหาแต่มันขาดดุลงบประมาณก็เพราะว่าหุยงบทำไมมันสูงจังมันก็มาจากเนี้ยไม่มีคนมาทำงานพลทหารไม่ได้มาทำงานจริงแต่มีการเบิกออกไปเบี้ยเลี้ยงอาจารย์ชิตวันไม่ได้มานั่งทำงานตอนเย็นแต่มีการเซ็นออกไปอ้าวเงินมันออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นงบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนเนี่ยมันก็เลยถูกเอาไปลงเข้ากระเป๋านักการเมืองหรือข้าราชการเจ้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชันนั่นเอง อาจารย์นิดนึงก่อนที่ผมจะไปที่ท่านผู้การแต้มกับอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์คิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเหตุการณ์ที่สอบโกงข้อสอบเนี่ยแหละครับที่ข้าราชการท้องถิ่นตรงนี้นะฮะอาจารย์มองว่ามันเป็นขบวนการใหญ่ไหม ต้องขบวนการที่ใหญ่มากเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวลองดู
ถ้าคนเนี้ยเขาจะพูดยังไงบ้างนะครับชื่ออะไรนะจ่าสิบตรีพิชิต พิชิต ใช่ไหม เนี่ย คะว่าเขาจะ ยั พูด งหา ยังไง ตัวไม่เจอเลยเจอตัวยังอ่ะหายไปเลยนี่เห็นเขามาออกมาลาออกใช่ไหมเมื่อเช้าย่องมาลาออกนะฮะคุณผู้ชมครับไหนๆพูดถึงเขาแล้วนะฮะเขาก็เหมือนเมื่อเช้านี้ย่องมาลาออกเขาเป็นคนที่ถูกตั้งข้อสงสัยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้นะฮะท่านผู้การแต้มอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ชิตวรรณนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านสรัญยูมีทองคำนะฮะได้สั่งการให้ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์เร่งดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ก็ปรากฏว่าชื่อของจ่าสิบตรีพิชิตหรือที่เราเรียกว่าผอ.พอพานเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาเป็นฟันเฟืองคนสำคัญที่สุดหนึ่งคนเพราะหลังทาวน์เฮาส์ที่นนทบุรีถูกบุกจับเนี่ยผอ.พิชิตคนเนี้ยได้ขาดราชการและหายตัวล่องหนไปทันทีโดยไม่สามารถติดต่อได้ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์อย่างไรก็ตามล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เซ็นคำสั่งเห็นชอบสั่งพักราชการของผอ.พิชิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าเจ้าตัวก็แอบย่องมายื่นหนังสือลาออกจากเทศบาลวิเชียรบุรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและคำถามก็คือว่าอันเนี้ยเลือกที่จะยื่นใบลาออกผิดไม่ผิดเรายังไม่รู้นะครับถูกไหมฮะผิดไม่ผิดเรายังไม่รู้เพราะต้องเข้าสู่กระบวนการแต่เดี๋ยวผมจะถามท่านผู้การแต้มนะครับว่าการชิงลาออกแบบเนี้ยมันตัดตอนหรือเปล่าหรือยังไงนะครับคุณผู้ชมแต่อาจารย์ชิตวรรณให้จบนิดนึงฮะต้องเป็นกระบวนการใหญ่ถูกไหมแน่นอนค่ะแล้วก็จริงๆแล้วต้องเรียนท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะคะว่าไม่ว่าท่านจะเจอต่อไปอยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่ท่านต้องปราบต่อให้จะเป็นคนที่ใกล้ตัวท่านขนาดไหนท่านก็ต้องจัดการยิ่งเป็นคนที่ใกล้ตัวท่านท่านยิ่งต้องจัดการเพื่อให้เป็นแบบอย่างว่าเหตุการณ์อย่างนี้ต้องไม่มีเกิดขึ้นอีกมันถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างบางที่แท้จริงค่ะถ้าเจอต่อต้องปราบจริงค่ะท่านผู้การแต้มคิดว่าจะปราบจริงไหมคือว่าการจับกลุ่มถ้ากระทำความผิดเนี่ยเขาต้องเอาจริงเอาจังอยู่แล้วแต่ถามว่ามันหลักฐานมันจะถึงใครบ้างเนี่ยสำคัญเพราะว่าคดีอย่างเนี้ยถูกถ้าเกิดเส้นทางการเงินมันไม่ถึงเนี่ยและจะอ้างว่าคนนั้นสั่งการเนี่ยมันจะมีหลักฐานในการสั่งการหรือไม่ผมว่านักการเมืองที่เร็วๆมันไม่ทิ้งหลักฐานไว้หรอกมันต้องมีช่องทางที่มันจะเอาตัวรอดถ้านักการเมืองเร็วๆแล้วเก็บช่องทางไว้ให้คนก็รู้เนี่ยวันนี้นักการเมืองเร็วๆมันคงจะไม่อยู่ในประเทศไทยเยอะขนาดนี้ใช่ไหมดังนั้นมันก็มีวิธีการช่องทางที่จะไม่ให้จับได้คนที่จะถูกดำเนินการก็คือเพื่อเบี้ยเพื่อม้าอะไรต่างๆเท่านั้นเองขุนโคนมันคงไม่โดนยังไงก็ไม่โดนเรื่องใหญ่ขนาดนี้ท่านนายกบอกก็มันไม่ถึงไงก็ยังไม่ถึงเนี่ยแล้วการที่ผอ.คนนี้ที่เขาบอกมีรายงานข่าวบอกว่าย่องไปลาออกมันจบที่เขาหรือเปล่าฮะเลือกที่จะจบไม่ได้จบที่ตัวเขาจบไม่ได้คืออย่างนี้ครับว่ากฎหมายกระทำความผิดเนี่ยมันข้าราชการมันจะผิดทั้งอาญาและวินัยนั้นอาญาเนี่ยก็สืบสวนไปถ้ามีผลมีหลักฐานก็ขออนุมัติจับกุมได้ถึงคุณจะออกไปแล้วก็จับกุมได้วินัยก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้วินัยเนี่ยมันข้าราชการพลเรือนเนี่ยแม้แต่จะกระทำความผิดแล้วออกไปก็สามารถจะตั้งกรรมการวินัยได้เพราะมันไปเกี่ยวกับเรื่องบำเหน็จบำนาญต่างๆดังนั้นก็สามารถดำเนินการได้หนีไปก็เพื่อว่าออกหนีไปเพื่อหลบไปเท่านั้นเองเพื่อไม่ให้จะต้องมาเข้าสู่กระบวนการต้องมาสอบอะไรต่างๆส่วนคุณจะมาออกหมายจับทีหลังก็ว่าไปถ้าหลักฐานมีพอมีพอจับได้เนี่ยไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับผอ.คนเดียวขนาดนี้เขาจะมีคอนเนคชั่นมีกำลังวังชาถึงขนาดทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันเป็นไปได้ไหมฮะไม่มีแล้วครับยังอบต.นะฮะขนาดอธิบดีเขายังคือต้องทำเดี๋ยวว่าต้องถามที่อาจารย์บอกถ้าผอ.คนนี้ทำแค่นี้มันโกงทั่วประเทศนะและคนนี้มันสามารถจะเดินไปหาลูกค้าตามทั่วประเทศได้ไหมเรามันไม่ได้หรอกมันไม่ได้มันจะต้องมีกระบวนการคือการสอบมันคือสอบกลางใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่เฉพาะเจาะจงแค่วิเชียรบุรีก็คือทุกอบต.ก็ต้องอยู่ในข้อสอบอันเดียวกันนี้ใช่สอบพร้อมกันด้วยเพียงแต่ว่าคนนี้เขาสืบไปเจอนะฮะสืบไปเจอแล้วมันมีหลักฐานนะฮะก็คือจริงๆถ้ามันมีอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีแบบนี้ในหลายอบต.นะฮะที่ปล่อยให้มีการซื้อ
เขาเรียกซื้อคะแนน ต้องใช้คำนี้นะฮะซื้อคะแนนเพื่อให้ตัวเองสอบได้นะครับไม่ต้องซื้อข้อสอบละซึ่งวันนี้การผิดเนี่ยไม่ต้อง นะฮะการผิดไปเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาแก้ให้ เดี๋ยวนี้ก็ซื้อคะแนน ซื้อคะแนนให้สอบได้ที่ 1อะไรเงี้ยก็สุดแล้วแต่คือมันก็จริงๆมันก็คือโดยตรงมันคือการซื้อตำแหน่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วคนจะไปเปลี่ยนผลคะแนนได้เนี่ยมันก็ต้องเจาะเข้าไปสู่ระบบได้ใช่ไหมล่ะต้องเป็นกระบวนการใหญ่แหละใช่ครับต้องมีแบ็กดีแหละ ใช่ครับเพราะไม่งั้นไม่โอ้โหเจาะได้ทุกประเทศเนี่ยแล้วคุณจะเอารหัสมาจากไหนล่ะใช่ไหมครับมันมีกี่ขั้นตอนนะคนเป็นกรรมการสอบคนเก็บผลสอบคนตรวจคะแนนแล้วก็เผื่อที่กว่าจะเอามาตรวจแล้วก็ประกาศผลอะไรพวกนี้นะฮะนั่นแหละฮะก็ทุกคนที่อยู่ในส่วนตรงนั้นก็ต้องสอบให้หมดตำแหน่งที่สอบได้แล้วจะไปอยู่ที่ไหนหน่วยราชการไม่บอกมันไม่รู้หรอกมันรู้หมดนั้นอาจารย์ผมยังเคืองว่าอาจารย์ที่รับสัมปทานในการสอบเนี่ยคุณปล่อยอย่างนี้ได้ยังไงใช่ ผมว่าจุดเนี่ยสำคัญเราไม่ได้ว่าเขาไงแต่คุณปล่อยได้ยังไงปล่อยให้มันมีการทำนี้ไงเพราะจริงคุณคุมสอบได้ผลสอบยังไงคุณต้องอยู่กับคุณในการตรวจสอบคุณมาปล่อยมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงอันนี้คงต้องเขาบอกเขาจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงใช่ไหมครับว่าตกลงเป็นยังไงเพราะเขาเป็นผู้ที่ได้รับสัมปทานใช่ไหมครับเขาไปประมูลมาได้เนี่ยซึ่งมี3เจ้าที่ประมูลเข้าไปร่วมประมูลนะครับปรากฏว่าเจ้าที่ได้นี่คือประมูลราคาสูงสุดด้วยนะไม่ใช่ราคาต่ำสุดด้วยนะครับซึ่งห่างจากราคาที่ต่ำสุดประมาณ20กว่า%ด้วยนะฮะ26%ด้วยซ้ำเขาได้ประมาณ100 กว่าล้านโครงการนี้ใช่ไหมครับเจ้าที่ประมูลต่ำสุดนี่90 กว่าล้านนะของเขา120 กว่าล้านเลยประมาณ130 ล้านนึกออกไหมครับมันก็เลยเกิดข้อสงสัยเหมือนกันตกลงมันยังไงกันแน่นะครับอันนี้เราไม่ได้กล่าวหาอันนี้คือคงต้องไปว่ากันตามกระบวนการนะครับก็ต้องดูที่ทีมงานด้วยถูกฮะก็ต้องดูที่ทีมงานว่าท่านแต่งตั้งใครทำอะไรนะครับก็อาจจะถูกลูกน้องแทงข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะฮะทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดก็อยู่ที่การสืบสวนสอบสวนอย่างนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้มีการตั้งกลุ่มไลน์รวมตัวผู้เสียหายที่คาใจกว่า200 คนนะครับทุกคนเขาตั้งข้อสงสัยตรงกันบอกว่าขบวนการนี้อาจมีการสับเปลี่ยนหรือทำกระดาษคำตอบใบใหม่ขึ้นมาสวมรอยเพื่อจงใจปัดตกคนที่ทำคะแนนได้จริงแต่ไม่ได้จ่ายเงินนะครับแล้วเอาโควต้าที่นั่งไปประเคนให้กับคนที่จ่ายเงินเพราะตอนนี้ผู้เสียหายเริ่มรวมตัวกันแฉว่าเจ้าหน้าที่พยายามกดดันให้ยอมรับว่าฝนรหัสผิด และเมื่อดูใบกระดาษคำตอบแวบแรกกลับพบร่องรอยคล้ายมีการแอบลบรหัสตัวเลขตัวสุดท้ายออกจนสะอาดเนียนกริบเพื่อให้เครื่องตรวจปฏิเสธคะแนนและได้คะแนน0ฮะเรามีเสียงของคนที่เขาบอกว่าเขาสอบแบบสุจริตนะครับฟังครับ ใช่ค่ะกระดาษมันสวยแล้วเขาชี้บอกว่าเราฝุ่นชุดรหัสข้อสอบผิดนะเขียนเลขตัวสุดท้ายอะค่ะเป็นเลข1แต่ไปฝุ่นเป็นเลข0ฝุ่นเลข0ซึ่งข้อผิดพลาดตรงเนี้ยเราไม่ได้เบอร์ขนาดนั้นที่จะคิดว่ามันผิดจริงๆเยอะค่ะคือคนที่ไปดูในรอบที่เราไปดูประมาณ200กว่าคนก็ผิดปกติเยอะค่ะก็เป็นเหมือนกันหมดเลยผิดตรงไหนก็เลข1กับเลข0เหมือนกันบางคนเลข0เป็นเลข1อย่างเงี้ยเขาจะสลับกันแบบนี้แทบทุกคนเลยครับแล้วก็เกิดความสงสัยว่าทำไมทุกคนจะฝนชุดรหัสข้อสอบผิดเหมือนกันหมดเลยซึ่งถ้ามีการฝนรหัสชุดข้อสอบผิดหรือว่าไม่ฝนเลยมันก็จะมีข้อแตกต่างในแต่ละคนเราไม่ได้ใส่ร้ายหรือพาดพิงใครหรือไม่ได้ให้ยกเลิกหรืออะไรเราแค่ไปยื่นคำร้องตามสิทธิ์ของเราเฉยๆเพื่อที่ว่าเรามีผลกระทบตรงที่ว่าเราได้คะแนนเป็น0เราแค่อยากดูกระดาษคำตอบเราก็ไปยื่นสิทธิ์ตรงนั้นแต่พี่พูดสั้นๆท่านผู้การแต้มในมุมของตำรวจเลยดีกว่าการลบสมมุติเกิดอย่างที่เขาอ้างว่ามีการลบกระดาษจริงๆเนี่ยทางนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้หมดได้เลยใช่ไหมร่องรอยการลบพิสูจน์ได้หมดไม่ยากนะไม่ยากง่ายมากขอให้หลักฐานมันอยู่แล้วกันครับหลักฐานอยู่แล้วพิสูจน์ได้นะครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เทศบาลวิเชียรบุรี อาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะสอบติดพร้อมกัน30 คนล่าสุดครับคุณสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สั่งการให้ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์เร่งดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีพบว่าในการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลวิเชียรบุรีผ่านการสอบสูงถึง30 คนโดยตอนนี้แต่ละคนมีคำสั่งให้ไปรับราชการอย่างพื้นที่อำเภออื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆแล้วนะครับ
และที่น่าสนใจเป็นพื้นที่เดียวกับผอ.พิชิต คนที่ตอนนี้หายตัวไปนะครับลาออกไปแล้วนะครับ พื้นที่นี้มีคนเก่งเยอะมากเลยอาจารย์ชิตตะวันเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ก็ เป็นไปได้เนอะ เก่งเรื่องไหนล่ะคะ มันเก่งแบบไหนนะ คือถ้ามองตำรวจเรียกกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ใช่ ไม่รู้อะแต่มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แสดงว่ามัน มันมี เรื่อง something นี้ หรือเปล่า มันต้องมี something wrong แล้วก็มันน่าจะมีไม่ใช่แค่ปีนี้ปีแรก เพราะว่ามันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องชี้แล้วมันมีอะไรแปลกๆนะใช่ไหมแล้วทำไมถึงอันเดียวกับท่านพิชิต มันมีอะไรเกิดขึ้น ตรงจุดนี้ก็คือคิดว่าทาง DSI นะคะหรือก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสามารถตรวจสอบไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็มีคดีหลายคดีที่เป็นคดีใหญ่ๆอ่ะเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูโกง เช่นทำหลักฐานเท็จ เพื่อให้มีการสามารถคนเนี่ยสามารถไปกู้ได้ แล้วก็คือกรรมการเนี่ยก็คือเป็นพวกที่โกงร่วมกันระหว่างคนที่เป็นคนกู้กับกรรมการที่ปล่อยกู้ แล้วก็มีการสร้างหลักฐานเท็จนะคะเช่นเอาไปจะจัดตั้งสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครู แต่ว่าจริงๆที่ดินมัน4 ล้าน ซื้อ40 ล้านเป็นต้น ซึ่งตอนนี้ DSI กำลังจะฟ้องที่ศาลอาญานะคะ ร่วมกัน ค่ะแล้วก็จริงๆพวกกรรมการเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มเดียวกับคนที่อยู่ในคุกที่ตัดสินไปแล้วไล่ออกจากราชการไปแล้ว แต่คนนี้ขนาดถูกอยู่ในคุกแล้ว แต่ก็ยังมีอิทธิฤทธิ์หาคนที่เป็นพวกจอมโกงด้วยกันเนี่ยมาเป็นกรรมการของสหกรณ์ออมทรัพย์มันก็เลยจะทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็จะเจ๊งด้วยโน่นนี่นั่นนะคะ อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับเราพูดมาเสมอนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยระบอบฮุนเซนมันฝังรากลึกมานานนะท่านผู้การแต้มฝังรากมันมา30-40 ปีอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกหย่อมย่าของโครงสร้างของกัมพูชาที่อยู่ในระบอบฮุนเซนเนี่ยก็จะเป็นคนของเขาทั้งหมด ใช่ครับ เวลาจะทำอะไรมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะที่จะไปล้มเขาหรือไปทำอะไรเพราะว่าทุกคนอยู่ภายใต้ร่มเงาของระบอบนี้ อยู่ในเครือข่ายเขาหมด ใช่ไหมเครือข่ายถูกต้องไหมครับคราวนี้ก็เกิดคำถามเหมือนกันว่า ถ้าเราจะปราบทุจริตครั้งนี้จริงๆอ่ะเอาเข้าจริงๆอ่ะไอคนที่มีอำนาจอ่ะผมไม่รู้นะว่าเขามีเครือข่ายในแต่ละที่เพื่อที่จะให้การสอบไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าแล้วสุดท้ายเรื่องนี้ก็เงียบไปอาจารย์ทรงฤทธิ์คิดว่ามันรากฐานมันขนาดนั้นมันต่างกันคุณทิน เพราะว่าระบอบของกัมพูชาเนี่ยมันเผด็จการอย่างเบ็ดเสร็จ โอเค นะครับ ครับ มันไม่มีองค์กรที่ตรวจสอบ ครับ ที่แท้จริง ครับ ก็คือตั้งใครมาก็คือมันก็ทำตามอำนาจที่เบ็ดเสร็จ ครับ ใช่ไหมครับก็เอาอย่างนี้ในวิถีก็คือว่าฮุนเซนใหญ่ที่สุดนะฮะลูกฮุนเซนเป็นนายก แล้วก็ในขบวนของพวกเขาเนี่ยก็ลูกๆก็ขึ้นมาพรึบอยู่ในรัฐบาล แล้วในสภาแห่งชาติ 125 คน120คือของฮุนเซนหมดเลย ครับ นะครับสว62 คนนะครับมีใน 62 คนเนี่ย59 คนก็ของฮุนเซนหมดเลย นอกนั้นหยิบมาเพื่อเป็นองค์ประกอบเฉย ครับ ๆนะครับแต่ก็ทำตามคำสั่งของฮุนเซน ครับ แล้วการเขียนงบประมาณอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะไปไหนล่ะใช่ไหมครับฉันจะให้กระทรวงนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับแล้วในโครงการส่วนใหญ่ถ้าเป็นโครงการในภาครัฐที่เป็นเงินจากภาษี ครับ เขาจะไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้ ครับ เพราะมันมีน้อย ฮะ แต่เงินส่วนใหญ่ที่เข้าไปในกัมพูชามันคือเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศนะครับถ้าประเทศไหนเขาสตริกหรือเขาเข้มงวดเขาก็จะมีการตรวจสอบ ครับ นะครับอันนี้มันก็จะพยายามทำให้โปร่งใสแต่ถ้าประเทศไหนเซ็นแล้วให้เลยเซ็นแล้วให้เลยนะฮะมันก็จะมีอยู่2ระยะ2ระบบที่จะทำให้กินนะครับก็คือ1โกงยากแต่เวลาปล่อยโครงการเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มพรรคพวกของตระกูลหุ้น โอเค ก็คือยังไงฉันก็ได้กิน ครับ นะครับแต่ถ้าเป็นงบประมาณของรัฐที่ได้มาจากภาษี อันนี้ยิ่งโกงได้เลยนะครับให้กระทรวงนั้นให้กระทรวงนี้ทุกโครงการก็จะมันเบ็ดเสร็จที่เขาถูกต้องไหม เบ็ดเสร็จที่เขานะครับ ซึ่งมันจะต่างกันจากที่เราคุยกันตอนนี้ ต่างจากเรายังมีหน่วยงานอิสระบ้าง อิสระจริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะการแต้ม อิสระบ้างเรายังมี NGO ใช่ไหมล่ะเรายังมีไอ้ anti corruption มีสื่อด้วย มี คือ สื่อ เรา นะฮะ ระบบ เรายัง แป๊บนึงเดี๋ยวผมเชิญเดี๋ยวผมจะให้ผู้การ นะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีกระบวนการในการตรวจสอบ ครับ แต่ในส่วนของกัมพูชาเนี่ยมันไม่มี โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นคือข้อแตกต่าง ใช่ ท่าน คือ ผู้การนะ บ้านเรายังมี ภาคประชาชนเนี่ยในการตรวจสอบยังเยอะอยู่
ภาคประชาชนไม่ว่าสื่อองค์กรอิสระหรืออะไรต่างๆ นักวิชาการอาจารย์ อะไรต่างๆเนี่ยเขายังรณรงค์หรือต่อสู้เรื่องนี้อยู่ ดังนั้นบางเรื่องเนี่ยมันผ่านไปยากเหมือนกันเวลามีเรื่องสังเกตไหมเอาละตัวใหญ่ไม่ได้แต่ตัวเล็กก็ต้องโดนนั้นระบบตรวจสอบของเราภาคประชาชนยังเข้มแข็งอยู่ บางเรื่องยังไม่เกิดเพียงมีกลิ่นภาคประชาชนส่งสัญญาณเขาก็หยุดเหมือนกันใช่ไหมดังนั้นเข้มแข็งของความตรวจสอบของเราเนี่ยจะเข้มแข็งกว่าประเทศนู้นแน่นอน การตรวจสอบนะครับโอเค อย่างนี้คุณผู้ชมครับนิดเดียวสั้นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะไปที่กัมพูชาละตัวอย่างข้อสอบจริงที่ผ่านมาครับมันยากขนาดไหน พอดีมีตัวอย่างใช่ไหมครับว่าที่เขาเป็นตัวอย่างจริงนะอยากจะให้ทุกท่านลองมาช่วยกันดูหน่อยว่ามันยากขนาดไหนถึงจะต้องโกงกันนะฮะข้อสอบจริงท้องถิ่นปี 68 ออกข้อสอบโดยมสววันที่ 7 ธันวาคม 2568 คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ช่วยกันทำหน่อยได้ไหมฮะ My name จอนคำตอบมี A is B am C R D off My name จอนคำตอบคืออะไรให้พิมพ์มาหน่อยได้ไหมฮะ ฮะพิมพ์มาหน่อยได้ไหมครับ น้องโบทีมงานของผมบอกว่าอะไรนะดีเหรอ My name of John เหรอ โอเค ผมบอกเลยผมตัดช้อยให้ง่ายขึ้นแล้วกันออฟมันไม่ใช่อ๋ออายเขาใช่ไหมโบโอเคไม่เป็นไร คุณผู้ชมลองหน่อย A B C หรือ D My name จอนอันนี้คิดหนักนะ อาจารย์ชิตวันเราต้องคิดเยอะหน่อยนะหรือมันอาจจะเป็นคำถามลวง ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นคำถามลวงหรือเปล่าวะ My name จอน อันเดอร์โลมให้ได้เพราะเป็นภาษาอังกฤษ ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ อย่างน้อยก็ถ้ามีเขยต่างประเทศมาติดต่อก็จะได้คุยกันได้บ้างงั้น คือจริงๆอ่ะ ข้อสอบที่สอบเนี่ยความจริงมันไม่ยากหรอก แต่ความไม่ยากเนี่ยมันทำให้คนสอบได้ใกล้เคียงกันมาก ดังนั้นความใกล้เคียงเนี่ยมันสามารถจะโกงกันได้ อย่างนี้ดีกว่าอย่างผมตอนสอบออกจากโรงเรียนในร้อยเนี่ยผมกับคนที่หนึ่งเนี่ยผมได้คะแนนเท่ากัน ผมแพ้จุดนิดเดียวอีตอนสอบเหมือนกันข้อสอบที่ตอนจะเข้าเป็นตำรวจอะข้อสอบผมอ่านนี่มันง่ายมาก แต่ทุกคนมันก็ง่ายไงมันเลยความง่ายเนี่ยมันทำให้แย่งกันไอ้ข้อสอบยากๆระดับนี้สอบเนี่ยผมว่าข้อสอบไม่ยาก หรือจะอาจจะจงใจทำให้มันง่ายหรือเปล่าผมไม่รู้ ก็ไม่เพื่อที่จะให้คะแนนมันใกล้เคียงกันแล้วมันง่ายต่อการ คือเวลาสอบเนี่ยมันต้องออกข้อสอบไวอ่ะมันต้องออกข้อสอบไวเข้าไปกักเนี่ยและให้ออกเนี่ยมันออกไม่ออกอะไรมากไม่ได้หรอกอย่างผมตอนเด็กๆผมทำไมสอบผมเห็นไหมเวลาเราเรียนบทที่หนึ่งอ่ะแล้วบทท้ายบทเขาจะมีสรุปว่าอะไรอ่ะเวลาเขาให้อาจารย์ไปออกเนี่ยอาจารย์จะไปออกไปดูเยอะไม่ได้เขาก็ออกไอ้ที่สรุปนั่นแหละไอ้ข้อสอบไม่ยากหรอกแต่เพียงแต่ว่ามันสอบได้กันมันดูกันแบบว่ามันชิงกันกันทุกคน ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้อยากเรียนอย่างนี้นะคะว่าก็มีเสียงสะท้อนมาจากผู้เข้าสอบนะคะที่เขาเคยจ่ายเงินนั่นแหละอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้นะที่เขาเคยจ่ายเงินที่เขาเคยจ่ายเงินเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีใครอยากจ่ายแต่เขาก็รู้ว่าถ้ามันไม่จ่ายมันไม่มีโอกาสที่จะเข้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางภาครัฐเดี๋ยวผมพยายามจะเข้าใจตะการมาถ้าไม่จ่ายไม่มีโอกาสที่จะเข้าได้นั่นหมายความว่าต้องไปเพราะคนอื่นก็จ่ายเราเลยต้องจ่ายเพื่อที่จะไปเหมือนไปคือท้ายที่สุดมันต้องจ่ายเหมือนกันเพราะไม่ฉันต่อให้คุณทำคะแนนได้ดีต่อให้ My name of John ถูกสมมติ My name of John ถูกท้ายที่สุดคุณก็ผิดอยู่ดีถ้าเกิดคุณไม่ได้จ่ายเขาก็จะไม่แก้ใช่ไหมคะว่าเอาให้คนที่เขาจ่ายเนี่ย3,000 ชื่อแล้วก็ได้ไปเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาอยากเข้ารับราชการนั่นคือโอกาสของเขาโอกาสเดียวเขาก็ยอมค่ะมุมนี้อาจารย์สมฤทธิ์ผู้การแต้มอาจารย์สมฤทธิ์ก่อนนะฮะมุมที่อาจารย์ชิตวันพูดนี่คือแวบหนึ่งพอมาคิดอย่างนี้มันกลายเป็นว่าอะไรไหมฮะคุณผู้ชมกลายเป็นว่าคนที่ทำได้อยู่แล้วอ่ะก็จ่ายเว้ยเพราะว่าถ้ากูไม่จ่ายกูก็อาจจะไม่ได้เข้าไงต่อให้กูทำถูกอ่ะแล้วกูก็จ่ายดีกว่าก็ใช่ก็ต้องแล้วอนาคต 6,669 อัตราถ้ามีตังค์ก็จ่ายหมดเลยถูกไหม highest bidder ไงใครที่จ่ายมากกว่าก็เข้าอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเหรออาจารย์สมฤทธิ์มีความคิดเห็นไหมฮะจริงๆก็ควรดูว่าสอบไปเป็นอะไร
นะครับคุณสอบไปเป็นอะไรล่ะ อืม คุณสมบัติของผู้สอบ อืม ต้องเรียนจบอะไร ครับ ถ้าคุณจบปริญญาตรีแล้วคุณตอบคำว่า my name of John เนี่ย มันก็ไม่ควรจะจบปริญญาตรีเนาะ โบพิจารณาตัวเองด้วยนะ ใช่ไหมครับ โอเค ก็โดยความรู้พื้นฐานเนี่ยอันนี้มันสำหรับเด็กอนุบาลด้วยซ้ำนะครับแล้วจะเอามาให้คนที่ไปเป็นข้าราชการเนี่ยทำข้อสอบแบบอนุบาลอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรนะ ใช่ ใช่ไหมครับก็มันก็ต้องดูเจตนาว่าผู้ออกข้อสอบเนี่ยมีเจตนายังไงหรือเปล่า ต้อง มีอะไรที่เป็นวาระซ่อนเร้นอยู่ตรงนั้นไหมนะครับคุณให้คนเขาไปเป็นปลัดอบตนะแล้วคุณเอาข้อสอบเด็กประถมมาออกอย่างนี้มันคือเอาเด็กป .4 มาสอบเนี่ยเขาอาจจะทำได้เต็มด้วยซ้ำนะถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้ โอ้แต่ประเด็นที่ ประเด็นที่อาจารย์ชิตวันพูดนี่น่าสนใจนะไอคนที่มันสอบได้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้วคำตอบที่ถูกต้องคือ my name is John นึกออกไหมอ่ะ my name is John อ่ะ ใช่ ถูกไหมฮะอันนี้คือเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูสอบได้นะแต่กูต้องจ่าย อย่างนี้ ถ้ากูไม่จ่ายกู คุณทินต้องอย่างนี้ อย่างที่เมื่อกี้ผู้การแต้มเรียนมาค่ะ ท้ายที่สุดแล้วถ้ามันง่ายขนาดเนี้ยเกือบทุกคนมันก็น่าจะได้ทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็ง่ายต่อการที่จะทุจริตนั่นเอง ใช่ ใช่ไหมคะ ก็อย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดเมื่อกี้นี้ตั้งข้อสังเกตเดียวกัน เป็นวาระซ่อนเร้น ทำไมมัน ก็ ถึง คือพอทุกคนก็บอกได้หมด แต่นี้พอตัวเองสมมติว่าผมเนี่ยสอบว่าทำได้แต่ไม่ได้ เราก็เคยคิดว่าโอ้ก็สอบง่ายนี่หว่าไอ้คนอื่นมันก็คงทำได้ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกมันไปจ่ายเงินมันถึงได้ไอ้เราไม่จ่ายเงินจริง ๆ เราก็ทำได้แต่เราไม่ได้ เพราะเราไม่จ่ายเงินไง ก็เท่ากับบังคับให้เราต้องจ่ายเงินโดย ใช่ ปริยายโหตาย นี่คือประเทศไทยครับ แต่ต้องยกเว้นกรณีตำรวจกับทหารอยู่นะ เพราะตำรวจทหารเนี่ยถ้าพ่อแม่เป็นอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีคะแนนพิเศษ อ๋อ นะครับถึงแม้ว่าจะได้คะแนนมาเท่ากัน โอเค ท่านแต้มก็สอบได้อันเนี้ย มัน ท่านแต้มก็ต้องตกอยู่แล้ว มัน ถ้า เป็น พ่อแม่ของอีกฝ่าย อันนั้นมันเป็นระบบระเบียบ แต่ผมมองให้ฟังว่า ตอนเนี้ยหน่วยงานทหารนะตำรวจนะ สอบทุจริตยากมาก ตอนนี้อะฮะยุคนี้อะฮะ ระบบ ไม่ก็ทำมาหลายปีแล้ว ระบบเนี่ยโอ้โหแบบในการสอบเนี่ยโอ้โห ยากใช่ไหม ซับซ้อนมาก โอเค อันนั้นอาจจะยากนะฮะ แต่มาดูอีกหน่อยได้ไหม ก็ เอาอีกสักหนึ่งคำถาม ไม่เหมือนท้องถิ่นที่สอบเหมือนกันพร้อมกัน ขออีกสักหนึ่งคำถาม เดี๋ยวผมไปแน่นอนฮะกัมพูชานิดเดียวสั้นๆนิดเดียวขออีกสักหนึ่งคำถาม I to school every day I to school every day อ้าวแล้วคุณไปเฉลยเลย A คือ go B คือ gone C คือ goes D คือ going คุณผู้ชมช่วยหน่อย ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นข้อไหนฮะ ข้อที่ไฮไลท์อาจจะไม่ใช่ข้อที่ถูกก็ได้นะครับ มาจากโบอีกแล้วนะครับ ที่เมื่อกี้นี้ตอบว่า my name of John นะฮะ อันนี้อะไรจูอันนี้อะไร ไปครับไปแต่ว่าไปมีข้อรับจอจาน จอจาน ครับ I ไป ครับ to school every day ใช่ครับ ขอบใจมากไปเล่นกลับไปเล่นที่บ้านได้เลยปะขอบใจมากฮะคำตอบสุดท้ายคือ going อะฮะ I going to school every day คณะกรรมการ ไอ้คำว่า going จะใช้ได้ถ้ามันมีคำว่า I am going to school today ไม่ใช่ every day today อย่างเงี้ยได้I'm going to school today หรือถ้าเปลี่ยนเป็น he ล่ะถ้าเปลี่ยนเป็น he ล่ะ อะไรนะเป็น ถ้าเปลี่ยนเป็น he น่ะหรือ she เปลี่ยน I เป็น he หรือ she อ๋อ he คำตอบมันก็จะเปลี่ยนไป ใช่เปลี่ยนไปใช่ นะ he goes นะเห็นไหม to school every day โอเคครับ ใช้ได้อย่างนี้ไม่โกงแน่นอน คนนี้เก่ง ไม่โกงไม่ได้แปลว่าไม่จ่ายตังค์ใช่ไหม ถ้าผมต้องการเป็นอย่างที่อาจารย์ชิตวันบอกอ่ะถึงว่าไม่โกงไงตอบได้ไงแต่ว่าเฮ้ยเพื่อการันตีว่ากูมีตำแหน่งได้ชัวร์ แล้วไม่ตอบว่าทีมงานตอบถูกบ้างเลยเนี่ยน้อยใจเลย ทีมงานตอบถูกเมื่อไหร่ ครับ อีกข้อนึงแล้วกันข้อสุดท้ายทีมงานคุณตอบว่าอะไรฮะ The laptop is จุด the table มา A in B on C cat D below คืออะไร คุณผู้ชมตอนที่ชมอยู่คืออะไรครับ The laptop is จุด นี่ the table เ
มันก็โอเคนะ ทีมงานเราโอเคนะ Very โอเคนะโอเคทีมนั้นเราก็กล้าเล่นเนาะดูดิเอาแล็ปท็อปมาอยู่บิโลเนี่ยโอเคโอเค ข้อสอบมีกี่ข้อคุณชินทราบไหม อันนี้ข้อสอบมีกี่ข้อครับของจริงเขาอะ มีกี่ ของจริงเขามีกี่ข้ออะข้อสอบเขามีกี่ข้ออะรู้ไหม ตรวจสอบให้หน่อยหาข้อมูล น่าจะ100 นะ100 ข้อ เป็น100 ข้อใช่ไหม จริงๆ น่าจะเป็น100 ข้อ เป็น100 ข้อ แต่มันอาจจะหลายวิชา โอเค ไม่เป็นไรฮะมีคุณผู้ชมบอกว่าให้เปลี่ยนยกทีมเลยนะฮะ คุณเปลี่ยนด้วยโอเคกลับมาซีรีส์นิดนึงคุณผู้ชมครับนิดเดียวไทยกัมพูชาท่านผู้การแต้มเดี๋ยวถ้าท่านผู้การแต้มสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับแต่คุณผู้ชมครับอย่างนี้ ไทยกัมพูชาครับฮุนเซนไปจีนฮะนายฮุนเซนนะได้นำคณะผู้แทนระดับสูงของกัมพูชาเดินทางไปที่ประเทศจีนครับโดยคณะที่เดินทางไปด้วยประกอบไปด้วยเตียบันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองประธานพรรคประชาชนกัมพูชาและยังมีผู้บริหารระดับสูงจากฝ่ายนิติบัญญัติและรัฐบาลกัมพูชาอีกหลายรายนะครับโดยมีกำหนดจะเข้าพบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับรวมถึงหารือกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงและเจ้าเล่อจี้ประธานคณะกรรมการประจำสภาประชาชนแห่งชาติจีนและจะไปเยี่ยมเยียนกษัตริย์นโรดมศรีหมุนี ศรีหมุนีขออภัยที่พักรักษาตัวอยู่ที่ท่านประชวรอยู่ใช่ไหมครับท่านพักรักษาตัวอยู่ที่ประเทศจีนนะครับก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนคุณอนุทินเคยนำเหล่านายพลไปเยือนเวียดนามเหมือนกันจำนี้ได้ไหมอาจารย์ชิตวันกับอาจารย์ทรงฤทธิ์มารายการตอนนั้นใช่ไหมครับเรายังพูดกันเลยนะโอ้โหนี่เป็นการแสดงศักยภาพแสนยานุภาพของประเทศไทยคราวนี้กัมพูชาเขากำลังทำแบบนั้นกับเราใช่หรือไม่ครับอาจารย์ชิตวันครับอยากเรียนอย่างนี้นะคะว่าตอนนี้ก็อาจจะมีข่าวมากมาย ว่าตอนนี้ทางจีนเนี่ยไปสนับสนุนทางฮุนเซนหรือเปล่านะคะแต่ว่าอาจารย์อยากดูไปที่ประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมาว่าประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ใช่ประเทศที่กระหายสงครามไม่เคยมีครั้งไหนที่ประเทศจีนเนี่ยไปรุกรานแผ่นดินของประเทศอื่นมีแต่ประเทศจีนเนี่ยโดนกระทำทั้งสิ้นเขาไม่ต้องการสงครามเพราะฉะนั้นยังไงก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าทางท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะท่านไม่ต้องการให้ทางกัมพูชาเนี่ยมาทำอะไรที่รุนแรงต่อประเทศไทยหรอกแต่คราวนี้ก็ต้องดูว่าในกรณีของสาธารณรัฐประชาชนจีนทำไมเขาก็ต้องสานสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศกัมพูชามันก็ต้องมาจากในอดีตของกรณีของประเทศไทยเช่นเดียวกันว่าในอดีตเนี่ยนักการเมืองของเราในบางยุคนะคะก็เคยไปลงนามในบางเรื่องเช่นในกรณีเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนริเริ่มใช่ไหมคะแล้วในกรณีดังกล่าวเนี่ยมันก็มีโอเควัตถุประสงค์อาจจะไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรประเทศจีนแต่มันก็มีวาระที่เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันก็เกิดจากเรื่องในอดีตซึ่งทางสาธารณรัฐประชาชนจีนทางท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านก็ไม่มีทางเลือกท่านก็ต้องจับกัมพูชาไว้แม้ท่านจะรู้ว่าจริงๆแล้วฮุนเซนเนี่ยเป็นคนที่คบไม่ได้อันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมและท่านก็รู้อยู่แล้วว่าคนอย่างฮุนเซนในอดีตเอาแค่1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในตอนที่มีการรบกันรอบที่1ในขณะที่ทางฮุนเซนบินไปที่สาธารณรัฐประชาชนจีนตอนที่รบกับประเทศไทยอยู่ในทางลับก็คือว่าไปขอสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มแต่ว่าทางประเทศจีนไม่ให้ลงจอดปฏิเสธเลยบินไปที่เกาหลีใต้นะคะก็คือไปคุยกับประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหยุดยิงปุ๊บฮุนเซนไม่พูดอะไรถึงท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยแต่พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์ควรจะได้โนเบลพีซไพรส์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็เหมือนเป็นการตบหน้าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั่นเองทั้งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้ความช่วยเหลือมาตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านไม่ลืมหรอกค่ะท่านรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างฮุนเซนเป็นคนยังไงกล้าหักหลังทรยศทุกคนเพราะฉะนั้นแม้ตอนนี้ทางฮุนเซนเดินทางไปเยือนประเทศจีนแต่ก็ไปเดินทางไปเยือนคุยกันได้แต่ท่านก็รู้อยู่ว่าท่านต้องทำยังไงกับฮุนเซนเดียวกันแต่ว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่ทางกองทัพบกของประเทศไทยก็เดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนเหมือนกันนัยยะก็คือบอกว่าไปติดตามเรื่องกระสุนที่เรายังไม่ได้แต่คราวนี้อาจารย์ก็มองว่ามันก็สามารถมีการไปทำในทางการทูตทางการทหารได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คิดว่าทางกองทัพบกรวมถึงท่านนายกอนุทินเนี่ย
ท่านก็เป็นคนจีนนะท่านนายกอนุทินเป็นคนจีนเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับประเทศไทยเนี่ยเชื้อสายที่มันมีต่อกันอย่างแนบแน่นเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงประเทศจีนไม่ทำอะไรที่ทำให้ประเทศกัมพูชาทำให้ฮุนเซนเนี่ยสามารถมาฆ่ามาแกงมารุกรานมาทำลายประเทศไทยได้อย่างแน่นอน ท่านต้องปราบแน่นอนค่ะ นั่นหมายความว่าจีนเองก็ต้องบาลานซ์ให้ดีๆระหว่างไทยกับกัมพูชาถูกต้องไหมครับ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องประเด็นที่สำคัญคือท่านไม่ได้กระหายสงครามประเทศจีนอันนี้แน่นอน ท่านต้องพยายามที่จะหยุดแต่ว่าในลักษณะที่ตอนนี้ เราก็ต้องมองไปที่สาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยนะเราอย่าไปคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไปบอกว่าถ้าไม่จีนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาอย่างไงมันก็มีความผิดพลาด โอเค จากนักการเมืองของประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ แต่มันมีการส่งอาวุธฝึกทหารจีนไปฝึกให้กับทหารกัมพูชา ฝึกร่วมกันณตอนนี้ด้วยซ้ำนะฮะใช่ไหมฮะมีฝึกยิงปืนฝึกอะไรเดี๋ยวท่านผู้การจะพูดอะไร พูดไหนไหม นี่สั้นๆเดี๋ยวอาจารย์สุริศขยายต่อเลย ผมพูดนิดนึงว่าการไปเยือนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอาจจะเป็นประเพณีหรือเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศก็ได้แล้วอย่าลืมนะว่าเมื่อไม่นานนี้สถาบันเราก็ไปเยือน ท่าน ไปเยือนประเทศจีน ในหลวงของเราท่านเชิญไป จีนและความแนบแน่นเราระหว่างไทยกับกัมพูชาแม้แต่สถาบันเองเนี่ยหลายพระองค์เนี่ยมีความแนบแน่นกับประเทศจีนนะดังนั้นการที่อุนเซนไปอาจจะไปเป็นการเยือนแล้วก็สร้างภาพสร้างคอนเทนต์มา ค่ะ มากดดันไทย ผมว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเลี่ยเหลี่ยมทางการเมืองของฮุนเซนก็ได้ แต่ประเทศจีนเขาคงไม่ได้คิดอะไร ก็ถือว่ามากูก็ต้อนรับไปก็มาจะมันเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องการฝึกรบเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด ตอนที่ก่อนเราจะมีการปะทะกันจำได้ไหมเราประเทศกัมพูชาเนี่ยจะมีการฝึกรบร่วมกับจีน ครับ พอมีการปะทะจีนยกเลิกในการฝึกเลยตอนนี้อาจจะมาการฝึกเพื่อตามข้อตกลงเดิมที่ทำไว้ก็ได้ ก็เป็นไปได้ อาจจะไม่มี ก็ ไม่มีอะไร ผู้รู้อีกท่านห แล้ว นึ่ง มัน แน่ มาน อ ตรง น กับที่อาจารย์บอกจีนเขาไม่อยากจะหายสงครามหรอก อาจารย์สุริศ งานนี้จีนเขาเชิญไปครับ อ๋อ สีจิ้นผิงให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเชิญ เชิญฮุนเซนไป ใช่ครับ สงสัยคงเชิญไป ปกติเชิญแต่ฮุนเซนได้นะ แต่ว่าเที่ยวนี้เอาเตียบันไปด้วย ฮะ นะครับเพราะว่าถ้าจะพูดแล้วเตียบันเนี่ยก็คือคนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศที่ยาวนานที่สุดนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์มากที่สุดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็ถ่ายโอนก็เหมือนฮุนเซนให้ลูกเป็นนายกเตียบันก็ให้ลูกเป็นตำแหน่งของตัวเองเดิมนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของอิทธิพลในทางอำนาจเนี่ยเขาสองคนเนี่ยก็ยังมี ครับ อยู่เหนือลูกของตัวเองนะฮะคือถ้าเราดูจากไทม์ไลน์คุณ ครับ อย่างที่อาจารย์ชิตวันท่านแต้มเนี่ยนะฮะไล่เรียงมาเนี่ยนั่นคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็คือหนึ่งละเราไม่สามารถที่จะไปห้ามให้เขาแยกกัน ครับ นะฮะอันที่สองเนี่ยถ้าเราดูจากจังหวะแล้วเนี่ยการซ้อมรบเขาทำมาตั้งแต่ปี 2016 แล้ว ทุกปีก็คือมิถุนายนนะฮะอย่างน้อยก็ 15 วัน ก็คือช่วงนี้ ใช่ครับก็ ครับ คือทุกเดือนมิถุนายนแต่ปีนี้ยังไม่มีการซ้อมรบ ครับ เพราะมันอยู่ในห่วงจังหวะที่ไทยกับเขมรไม่ถูกกัน ครับ ก็ถ้าจะพูดก็คือว่ามันก็ก่อการโดยฮุนเซนนั่นแหละ ครับ นะฮะแล้วก็ไล่เรียงกันไปเนี่ยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคุณทินมันไม่มีใครหรอกที่จะให้คนอื่นมาชี้ให้ตัวเองทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันมีแต่ว่าต้องแลกกัน ครับ แลกกันอันนี้นะฉันได้นี้นะแล้วจีนก็ได้จากฮุนเซนเยอะมาก ครับ ตั้งแต่ปี 2012 นะฮะก็เรื่องทะเลจีนใต้เรื่องอะไรสารพัดมันก็สืบเนื่องกันมาตรงนั้น แล้วอย่าลืมว่าก่อนที่จีนจะเข้ามาเนี่ยอเมริกามีอิทธิพลมากกว่านะครับฮุนเซนเป็นคนดีดอเมริกาออกนะครับอเมริกาให้ความช่วยเหลือกับฮุนเซนตั้งแต่ปี 2001 แล้ว ครับ ตั้งแต่เกิดนายวันๆนะฮะก็นั่นแหละฮุนมานัทก็เพิ่งจบมา 2 ปี ก็เปลี่ยนกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนมาเป็นกองกำลังต้านการก่อการร้ายสากล ครับ นะครับก็ลองนึกดูนะ 2001 จนถึงปี 2011 ก็คือ 10 ปีเต็มๆ 10 ปีเต็มๆเนี่ยอเมริกาให้หมดเลยนะฮะแม้กระทั่งฐานทัพเรือที่สีฮันดูวิล ครับ ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยก็สร้างเรดาร์ให้มีตึกอาคารให้เนี่ยที่อเมริกาด่าอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าไปทุบตึกเขาแล้วเอาของจีนมาแทนนะครับสาเหตุว่าทำไมฮุนเซนถึงดีด
อเมริกาออก ก็เพราะว่ายิ่งอเมริกาอยู่มันยิ่งทำให้ฮุนเซนอัสดงลงเรื่อยๆมันมี Human Rights สากลเข้ามามี Global Rights มี Human Rights Watch นะฮะมี Voice of Democracy มี RFA VOA อะไรสารพัดเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปสร้างกลไกทางสังคม NGO นะฮะที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งที่อเมริกาเอาเข้าไปเนี่ยมันคือสิ่งที่ตรงข้ามกับฮุนเซนทั้งหมดเลย ครับ มันก็เลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยต้องดีดเขาออกแล้วฮุนเซนก็เลยต้องมาซื้อใจจีนเมื่อปี 2012 ครับ ในวันนั้นฮุนเซนเป็นประธานอาเซียนซัมมิตจีนบอกว่ามีปัญหาทะเลจีนใต้กับ 4 ประเทศในอาเซียนซึ่งตอนนั้นไม่ใช่สีจิ้นผิงยังเป็นท่านหูจินเทาอยู่ หูจินเทา หูจินเทาบอกว่าฉันไม่อยากคุยเรื่องทะเลจีนใต้กับอาเซียนทั้งกลุ่ม ครับ ท่านฮุนเซนจัดให้หน่อยอย่าบรรจุวาระนี้ซึ่งฮุนเซนก็ทำนั่นแหละครับนั่นคือจุดเริ่มแรกที่พอฮุนเซนดีดเริ่มจะดีดอเมริกาออกก็ซื้อใจจีนแล้วก็ค่อยๆดีดจนดีดอเมริกาสำเร็จตั้งแต่ปี 2018 นะครับเที่ยวนี้ก็ไม่ต่างนะครับก็คือว่าฮุนเซนคงไม่มีทางเลือกแล้วเพราะว่าถ้ารู้ว่าถ้าไปขออเมริกาเข้ามาอีกทั้งที่จะเขาเรียกยกโดนัลด์ทรัมป์จะได้โนเบลพีซไพรส์แล้วเนี่ยเขาก็ไม่สนใจไงเพราะว่าตอนนี้เขาก็ชัดเจนแล้วว่าซิงเกิลเกตเวย์โดนทะลุทะลวงแล้วสำรังสีก็จะมานะถ้าอเมริกาประกันความปลอดภัยให้อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ดึงองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยมาซัพพอร์ตสำรังสีให้ฝ่ายค้านมาเลือกตั้งโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมอีกเหมือนเดิมมันก็คือทำลายอำนาจฮุนเซนใช่ไหมล่ะณตอนนี้ฮุนเซนไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากต้องยอมไปซีโรราบกับจีนต่อแต่เงื่อนไขมันเปลี่ยนไปแน่นอนซึ่งจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนเราคงต้องติดตามคุณทินอย่าลืมว่าจีนเขาเอาตัวมาขวางไม่ให้ยิงกันตอนนี้ใช่ระหว่างใช่ไทยกับก็นั่นแหละฮะเมื่อเขาเอาตัวมาขวางแล้วเขาขวางเพื่อไม่ให้ยิงนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเชิญไปเนี่ยเขาก็ต้องไปลงในรายละเอียดเรื่องนี้คุณเซนหยุดได้แล้วงั้นแสดงว่าอาจารย์สงฤทธิ์มองว่าจะไม่มีการเกิดรอบที่3โอกาสน้อยกว่ามันไม่มีอาวุธยกเว้นการซื้อผิดกฎหมายในตลาดมืดนะครับถ้าซื้อแบบรัฐต่อรัฐเนี่ยในตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมาเนี่ยมันคืออาวุธยุทโธปกรณ์จากจีนแล้วเมื่อเจ้าของเขาไม่ขายให้หรือเขาไม่ช่วยล่ะนะครับยกเว้นไอ้รถถังไม่ใช่ของฟรีนะ$500 ล้านสหรัฐเอาของเก่าแล้วยังได้ขายแพงจีนเป็นพ่อค้านะอาจารย์ชิตตะวันคิดว่าจะมีรอบ3ไหมครับถ้าสมมุติอย่างที่อาจารย์สงฤทธิ์บอกว่าจีนเอาตัวเองมาขวางไม่ให้เกิดการรบกันระหว่างเรากับกัมพูชาคิดว่ายังไงก็น่าจะมีอยู่นะคะเพราะว่ามีเพื่อให้เกิดคะแนนความนิยมในหมู่ประชาชนเพราะว่ามันก็ใกล้เข้าเลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วนะคะส่วนชนะเขาไม่ได้หวังที่จะชนะอยู่แล้วแต่ว่าเขาได้ทำเต็มที่ให้ประชาชนเขาเห็นและอย่างน้อยได้มาสักพื้นที่นึงแต่มันก็ประเด็นที่สำคัญก็คือถ้าเขาคุยกับทางนักการเมืองไทยรัฐบาลไทยรู้เรื่องก็เอามาสักพื้นที่หนึ่งก็แล้วกันจะได้จบหยวนนะอะไรประมาณนั้นอันนี้คือเป็นประเด็นที่เราก็ต้องระวังเพราะว่าในอดีตเนี่ยอย่างที่ท่านแม่ทัพกุ้งเคยพูดมาใช่ไหมคะเราเคยมีนักการเมืองที่ขายชาติมีฝ่ายความมั่นคงบางส่วนที่พอนักการเมืองสั่งว่าปี 54 หยุดยิงอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นแต่บอกว่าให้มาลงมาอยู่ที่ตีนภูมะเขือก็ลงมาถ้ามันเป็นอย่างในอดีตเกิดขึ้นอีกมันก็มีโอกาสที่ฮุนเซนจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการโดยที่ลบนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นค่ะถ้าพูดสั้นๆก็คือว่าสามารถยิงป๊อแป๊ะแล้วโทรหยุดเนาะได้นะซึ่งในอดีตมันเคยเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ยากเพราะคนไทยไม่ยอมใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันมีภาพฝึกนะล่าสุดในเขมรเขาฝึกโดรนด้วยนะท่านผู้การแต้มบินโดรนนะฝึกบินโดรนติดจรวดนะติดจรวดเพื่อเขาเป้าหมายคืออะไรรู้ป่ะเข้ามาพุ่งใส่ F16 ของเรานะนี่ภาพนี้เอาถ้า อันนี้คือทำโชว์เฉยๆหรือเปล่าหรือมีจุดประสงค์อะไรมันเป็นการฝึกโดยคอมพิวเตอร์ซิมูเลเตอร์ครับนี่ซิมูเลเตอร์โอ้โหสุดยอดไหมฮะคุณผู้ชมแต่ยังไม่มีของจริงยังไม่มีของจริงฮะไม่มีของจริงฮะเป็นคอมพิวเตอร์เฉยๆครับแล้วควบคุมคอมพิวเตอร์ยังอาจจะคอมพิวเตอร์จอยสติ๊กยังใช้ไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันดูแบบงอนแงะไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ
ผมขออนุญาตนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมอบให้ท่านละ3 ซองนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนี่ครับจากอ้อยอโนสดนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับขออนุญาตครับท่านผู้การแต้มครับอาจารย์สมฤทธิ์ขออนุญาตนะครับท่านครับจากขอนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้อยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกว่ามือใหม่หัดบินฮะผมว่าน่าจะใช่นะที่ฝึกโดรนเมื่อสักครู่นี้น่าจะมือใหม่นิดนึงนะครับเพราะเขาไม่เคยมีไงเขาก็ต้องฝึกนะครับใครที่ไม่เคยมีก็ต้องฝึกแหละของเราไม่เคยมีเราก็ต้องฝึกใช่ไหมถ้าฝึกแล้วมันก็อาจจะออกมาเป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชมครับแต่เราอยากจะเติมความเข้มกันหน่อยครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบรนนะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบรนหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากครับให้ท่านละ1 ซองนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขออนุญาตนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านต้องมีนะครับและทุกร้านก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online Macro Pro และมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คยกหลังและแน่นอนฮะคุณผู้ชมออนไลน์กับออฟไลน์สามารถไปซื้อได้นะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับยังไงฮะทีมงานผมเห็นทีมงานเขาทำหน้างงๆนิดนึงไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ผมมีฮะผมมีให้แขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านผมบอกได้เลยนะครับอันนี้พูดจากใจจริงครับห้องน้ำที่ดีเนี่ยมันจะสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับท่านผู้การแต้มผมบอกได้เลยครับแอป Urinal นะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดนะครับและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Urinal หาซื้อได้วันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านไทย Detergent Shop นะครับเข้าไปได้เลยนะครับ Thailand Postmart นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือแอป Urinal นะครับและผมขอมอบให้กับท่านผู้การแต้มเป็นสุภาพบุรุษต้องใช้แบบแผ่นชีทแบบนี้ของดีนะครับแบบแผ่นชีทนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับแบบแผ่นชีทครับขอบคุณ อันนี้ครับและท่านมีคนถามว่าแล้วสุภาพสตรีใช้ยังไงอะแบบแขวนฮะแบบก้อน มันมีรูปตรงนี้อาจารย์ดูแขวนโอเคนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ วันนี้รายการนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากสายช็อปออนไลน์กับโครงการไทยช่วยไทยนะครับวันนี้วันสุดท้ายคุณผู้ชมครับเรารวบรวมสินค้าดีสินค้าเด็ดจากผู้ประกอบการชุมชนและผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศนะครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือกับ Thailand Postmart จัดแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจครับแจกส่วนลดกันแบบจัดเต็มนะฮะซื้อ200จ่ายแค่100เดียวที่ Thailand Postmart ส่งฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายครับมีการแจกคูปองซื้อ200ลด100นะครับเข้าไปที่แพลตฟอร์ม Thailand Postmart รีบเข้าไปกดรับโค้ดด่วนนะฮะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับใครที่มีโค้ดค้างอยู่รีบไปจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นเล็งของกินของใช้เลยเด็ดๆเอาไว้เป็นของคนไทยล้วนๆนะฮะเราช่วย SME ไทยผู้ประกอบการชุมชนไทยให้เงินหมุนเวียนในประเทศไทยแพลตฟอร์มก็เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยครับเราไม่ต้องจ่ายค่า GP 20-30% ให้กับชาวต่างชาติให้กับบริษัทต่างชาติเงินรั่วไหลออกนอกประเทศนะครับอันนี้อยู่ในประเทศไทยฮะช่วยกันหน่อยฮะเศรษฐกิจไทยใช่ไหมอาจารย์เย่ เศรษฐกิจไทย แน่นอนค่ะ นักเศรษฐศาสตร์ก็ต้องเราต้องช่วยเศรษฐกิจไทยกันอันนี้ถ้าไทยช่วยไทยมันก็จะดีใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะ ถ้าสมมติเราไปจ่ายแพลตฟอร์มของต่างชาติแล้ว GP ออกไป 20-30% นี่คือเงินรั่วไหลออกจากนอกประเทศเนาะ ใช่ต้องใช้อันนี้แหละสุด โอ้ขอบคุณมากอาจารย์น่ารักมากเลยครับ จุ๊บจุ๊บอาจารย์ชิตุมันน่ารักมากเลยนะครับ ช่วยเราขายของ เย้ ขอบคุณมากครับอ้าวที่ฝึกจรวดฝึกอาวุธยุทโธปกรณ์สั้นๆนะอาจารย์ทรงฤทธิ์อย่างนี้เขาแปลว่าอะไรฮะเตรียม ไม่น่ากังวลครับ ไม่น่ากังวลโอเค ไม่น่ากังวลครับ ไม่กังวลนะฮะ ไม่มีอะไรน่ากังวล เราต้องไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะ ๆไม่ต้องกังวลตอนนี้กังวลอย่างเดียวอย่าให้น้ำมันของประเทศไทยรั่วไหลไปถึงประเทศกัมพูชา อันนี้แหละค่ะที่ต้องกังวล ส่วนอย่างอื่นว่าใครจะส่งอะไรมาให้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะของประเทศไทยจะมีไส้ศึกหรือไม่ก็พอแล้ว น้ำมันยังรั่วไหลอยู่ใช่ไหมฮะอาจารย์ คือทุกวันนี้ถึงไม่รั่วไหลเขาก็สั่งที่อื่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่ฮอร์มุซมันกลับมาสู่ภาวะปกติ โอเค นะครับมันก็คือปกติถ้าไม่จากไทยมันก็คือมาเลเซียสิงคโปร์ แต่ว่า และเวียดนาม แต่ว่าต้องนิดนึงของไทยเนี่ยปกติเขาสั่งมากที่สุด เพราะว่ามันถูกที่สุด อ่า แล้วก็ใกล้ที่สุด อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปซื้อที่อื่น มันจะดีสำหรับประเทศไทยก็คือเขาต้องซื้อในราคาที่มันแพง อ่า เงินของเขาที่จะเหลือในการไปซื้อโน่นซื้อนี่เพื่อมารบฐานไทย น้อย ก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นอย่าให้มีไส้ศึกในประเทศไทยส่งน้ำมันไปให้กับเขมรก็พอ ไม่มี มันเรากลัวนะมีไส้ศึกเดี๋ยวต้องปิดท้ายด้วย มีอันหนึ่งนะฮะคนไทยสงสัยเวลาเอาราคาน้ำมันกัมพูชากับไทยมาเทียบกัน ครับ บอกว่าเอ๊ะทำไมบอกว่าเขาเดือดร้อนทำไมเขาถูกกว่าเรา ครับ คือมันไม่ได้เติมทั้งประเทศนะครับ คือคนกัมพูชาไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวมากมาย ครับ นะครับมันก็จะอยู่เฉพาะในตัวเมือง อ๋อ และสาเหตุที่ว่ามันถูกกว่าไทยนะครับ ก็เพราะว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ย subsidy ให้ อ๋อโอเครัฐบาลจ่าย เดือนหนึ่งโดยเฉลี่ยก็เกือบ 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้ไม่น้อยนะ ไม่น้อยครับ ไม่น้อยนะ เขาถึงขายได้ถูก แล้วก็ภาษีทุกสิ่งทุกอย่างตัดออกหมดเลย อ๋อมันเลย ใช่ครับ ว่าราคาเขาถูกกว่า ไม่เหมือนบ้านเราบวก 6 บาทใช่ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะ เอาละครับ นี่คือสถานการณ์ไทยกัมพูชา แต่ผมขอวกกลับมาที่ประเด็นแรกที่เราคุยกัน ถามท่านผู้การแต้มปิดท้ายเลยนะครับ ปัญหาของการสอบนะข้าราชการท้องถิ่นแบบนี้ สุดท้ายสุดมีคนหลายคนบอกเลยเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยยกเลิกการสอบไปเลยยกเลิกผลไปเลย สอบใหม่มันเลยก็ได้หรือเปล่าท่านผู้การ ผมว่าไม่ได้นะ ก็ต้องคือถ้าสอบไปแล้วคุณรู้ได้ไงว่าคนที่เขาสอบได้โดยที่ไม่มีการทุจริตเนี่ยคุณจะทำไงอ่ะก็ฟ้องศาลปกครองนะศาลปกครองเขาฟ้องได้นะ ยาวเลยใช่ไหม ดังนั้นอันเนี้ยต้องปล่อยไปก่อน และทำการสืบสวนสอบสวนว่าคนที่ได้เนี่ยเกี่ยวข้องการทุจริตอะไรก็ไปจัดการตรงนั้น เพราะเราต้องรู้เลยคนบางทีเขาสอบได้เองอ่ะใช่ไหมก็มุ่งมั่นเขาสอบได้เองอ่ะเรื่องคุณจะไปยกเลิกเขาอ่ะ ยกเลิกเพื่อสอบใหม่อะ ไม่ได้เขาคุณจะพอผมสอบตามกฎกติกาแล้วอ่ะแล้วผมรับราชการแล้ว แล้วคุณจะมาบอกผมทุจริตยังไง ถ้าคุณบอกผมทุจริตคุณก็สอบสวนมาดิใช่ไหมไม่ได้หรอกจะไม่ยกเลิกไม่ได้ เห็นข่าวนายกก็ยกเลิกคำสั่งนี้ไปแล้ว ใช่ ครับไม่ได้ ให้บรรจุไปก่อนใช่ไหม1 กรกฎาคมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา แล้วก็มาดู ย้อนหลั ว่าง ใครผิดใครถูกไปหาพยานหลักฐานใครเกี่ยวข้อง เพราะการตรวจสอบมันไม่ยากหรอก ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ รับรองไปก่อนสอยที่หลัง ครับ เอ๊ะทำไมฟังดูมันคล้ายอะไรนะไอ้นะรับรองไปก่อนแล้วสอยที่หลัง เลือกตั้ง เนาะมันคล้ายๆเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยสอยได้จริงหรือเปล่า ก็อยู่ที่กกต หมายถึงเคสนี้ อาจารย์อาจารย์ไปเรื่องนั้นเอาละครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3 ท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามมาดูผลโหวตกันนิดนึงสั้นๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเกือบ 4,000 โหวตนะ 3,900 กว่าโหวตนะ 3,900 โหวตนะคุณเชื่อมั่นในการสอบเข้ารับราชการไทยในยุคนี้แค่ไหนครับเชื่อมั่นมาก 4% เชื่อมั่นบางส่วน 7% ไม่ค่อยเชื่อมั่น 18% ไม่เชื่อมั่นเลย 71% เฮ้ยผลมันเหมือนคล้ายๆเมื่อวานนี้เลยนี่เฮ้ยคล้ายของเมื่อวานนี้เลยคือไอ้ที่เชื่อมั่นอยู่ที่ 11%ไม่เชื่อไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อวานนี้มันมากกว่านี้ป่ะไหนขอดูเมื่อวานนี้ได้ไหมครับสั้นๆท่านนิดเดียวก่อนจบอ๋อเนี่ยของเมื่อวานนี้คือคนที่เชื่อมั่นคือมีอยู่ 10%ใช่ไหมฮะไม่เชื่อมั่นเลยมีอยู่ 90%ส่วนวันนี้คนที่เชื่อมีอยู่ 11%ไม่เชื่ออยู่ที่ 89%เมื่อวานนี้ 5,000 กว่าโหวตนะครับวันนี้ประมาณ 3,900 กว่าโหวตนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามทุกการโหวตครับขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณ ท่านผู้การครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามครับทั้งหมดนี้คือถมพิธีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไทย ชวนมาช็อปของถูก ซื้อครบ 200 บาทขึ้นไป ลดทันที 100 บาท พร้อมส่งฟรี ที่ Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ช็อปสินค้าไทยคุณภาพดี จากผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ ของฝาก หรือสินค้าชุมชนน่าช็อป เลือกได้ทั้งซอสผลไม้หรือผลไม้ เครื่องดื่ม ของใช้ในบ้าน และสินค้าท้องถิ่นอีกมากมาย พร้อมชมไลฟ์สดจากอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปตลอดโครงการ ดีลแรง คุ้มจริง ช็อปง่ายได้ของดี ยิ่งช็อปยิ่งช่วยสนับสนุน SME ไทยให้เติบโตไปด้วยกัน ช็อปเลยผ่าน Thailand Postmart และ Next Gen Commerce ทั้ง iOS และ Android ไทยช่วยไทย เพิ่มรายได้ SME ไทย โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ 4-25 มิถุนายน 2560